สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ผมขอวางเส้นเรื่อง2ประเด็นหลักๆนะฮะ 1. การสั่นคลอนของความมั่นคงของประเทศถ้าไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็จะเห็นว่าทางด้านของกัมพูชาฮะมีการเสริมกำลังเข้ามาที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องมีทั้งภาพยกท่อนซุงยาวกว่า2 เมตรโชว์พลังโชว์กล้ามนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือประเด็นแรกเนื่องจากว่าพิกัดทางฐานไทยเนี่ยมันหลุดออกมาก็เลยมีการตั้งคำถามนะครับว่าเรื่องนี้ทำให้เพื่อนบ้านก็คือกัมพูชาเนี่ยกลับมาฮึกเหิมหนักหรือไม่นะถึงขั้นฮุนเซนลงมาสั่งการเองนะครับบอกว่าไอ้จุดอื่นๆนะไม่ต้องสนใจมาเติมกำลังในจุดนี้หน่อยคุณผู้ชมครับช่องตาเท่าตรงนี้ฮะคุณผู้ชมแล้วยังมีการโชว์ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแบบลำกล้องนะและยังมีอาวุธจากจีนเขาเอามาโชว์นะครับและมีการประกาศกล้าวบอกว่าจะเอามาสอยเครื่องบินรบ F-16 และกริปเพนของไทยให้ร่วงด้วยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของความมั่นคงแล้วยังมีเรื่องของการเคลมฮะคุณผู้ชมไม่รู้เขาเคลมจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันมีภาพที่เขาพานักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็เอากระเป๋าหลุยส์วิตตองของฝรั่งเศสแล้วก็มาเทียบกับลายนะเขาบอกนี่หลุยส์วิตตองเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากภาพสลักนางอัปสราที่นครวัดอีกด้วยเดี๋ยวมาขยายประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับนี่คือประเด็นหลักแรกส่วนประเด็นหลักอีกอันหนึ่งก็คือขั้วอำนาจวงการศรีกากีคุณผู้ชมที่จะมาถกกันในวันนี้ตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่นะฮะเข้าใจว่าท่านประธานในพิธีคือท่านนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับกับการเลือกเคาะชื่อผบตรหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่16ของประเทศไทยมีทั้งหมด4คนนะฮะที่เข้าเกณฑ์ในการที่จะสามารถขึ้นมาเป็นผบตรท่านใหม่ได้ในเดือนตุลาคมรับไม้ต่อจากท่านบิ๊กต่ายท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรซึ่งสปอตไลท์ส่องไปที่แคนดิเดตอันดับ3ก็คืออาวุโสอันดับ3นะฮะก็คือท่านสำราญนวลมาพลตำรวจเอกสำราญนวลมาท่านนี้ฮะคุณผู้ชมครับแต่กลายเป็นว่ามีวลีฮิตบนโลกออนไลน์นะครับบอกว่าสำราญนอนมาด้วยความเคารพของท่านนะฮะคุณผู้ชมครับทำไมถึงนอนมามีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นท่านนี้แหละที่จะเป็นผบตรท่านที่16ของประเทศไทยแต่ถ้าท่านขึ้นมาได้เป็นจริงอย่างที่มีการคาดการณ์นะครับนั่นหมายความว่าเก้าอี้ผบตรจะยาวนานถึง7 ปีนะฮะ7 ปีเลยนะครับสถิติเก่าทำเอาไว้โดยท่านบิ๊กแปะนะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา5 ปีนะฮะแต่ถ้าท่านสำราญนวลมาขึ้นมาเป็นแล้วก็7 ปีครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหผบตรยาว7 ปีเนี่ยนั่นหมายความว่ารองผบตรนี่คือแทบจะหลับตาไม่ต้องคิดฝันว่าจะขึ้นเลื่อนขึ้นมาเป็นผบตรนะ7 ปีเลยอะนี่คือเลือกจากผลงานเลือกจากความอาวุโสหรือเลือกจากตั๋วการเมืองอยู่เบื้องหลังกันแน่วันนี้จะมาเคลียร์ทุกประเด็นนะครับเคลียร์ให้ชัดนะฮะคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะกับ2 ท่านครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมขอไปประเด็นกัมพูชาก่อนเลยนี่เป็นประเด็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศที่อยากจะให้คุณผู้ชมและประชาชนทั่วไปได้โฟกัสนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับถ้าเริ่มต้นเราต้องบอกมันมีสำนวนใช่ไหมครับบอกรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งถามตรงๆเหรอประโยคนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ที่น่ากังวลคือตอนนี้กลายเป็นว่าเขารู้เรามากเกินไปหรือเปล่าจุดเริ่มต้นอาจจะมาจากเหตุการณ์ที่มันมีภาพพิกัดแผนที่นะครับฐานของทหารไทยเนี่ยมันหลุดออกไปทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยหลุดออกมาเหรอกัมพูชาก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเขาก็ลุยเลยลุยก่อนนะครับเสริมกำลังเป็นการเร่งด่วนซึ่งภาพความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เราเห็นนะคุณผู้ชมเอาภาพขึ้นมาได้นี่ฮะคุณผู้ชมมีการยกท่อนซุงต่างๆนะก็คือทหารกัมพูชาจากหน่วยกองพันแทรกแซงที่1เป็น
ซึ่งเป็นกองร้อยเคลื่อนที่นะฮะเคลื่อนที่เร็วโชว์ความแข็งแกร่งครับแบกท่อนสูงยาวกว่า 2 เมตร เพื่อนำไปสร้างฐานที่มั่นใหม่บริเวณช่องตาเท่าซึ่งติดอยู่กับชายแดนเขาพระวิหารครับยังมีภาพต่อมาอีกครับกองพันแทรกแซงที่ 3 และ 128 มีการนำรถอีแท็กขนโครงเหล็กและตู้เชื่อมขนาดใหญ่ครับมุ่งหน้าที่จะไปสร้างฐานที่ช่องสัตตโสมครับโดยมีรายงานวงในบอกว่าสมเด็จฮุนเซนนะครับถึงกับออกคำสั่งเองเลยบอกว่าให้พักจุดอื่นเอาไว้ก่อนไม่ต้องสนจุดอื่นระดมสรรพกำลังมาสร้างฐานและเสริมแนวชายแดนตรงนี้ให้เร็วที่สุดคำถามครับคุณผู้ชมท่านพลเอกรังสีครับเอาแหละแผนที่แน่นอนแหละหลุดออกมาอะไรยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ประเด็นคือถ้ากัมพูชาเขาจับเอาตรงนี้และมาเสริมกำลังเข้ากับแผนที่เขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นของไทยที่หลุดออกไปนี่นะฮะอันนี้มันสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกับไทยอย่างไรคือแบบนี้ผมขอย้อนคำพูดที่คุณทินพูดก่อนว่า รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งรู้เขาไม่รู้เราลบ100 ครั้งชนะ50 ครั้งไม่รู้เขาไม่รู้เราลบ100 ครั้งแพ้100 ครั้งผมเชื่อว่าไอ้ฮุนเซนมันอยู่ในอันที่3เนี่ยอันที่3ใช่มันคงไปดูซุนวูแบบดูผ่านๆก็ดูเนี่ยมันแบกอะไรแบกท่อนไม้มันเกี่ยวอะไรกับไอ้มันรู้แผนที่เอาไปสร้างฐานไงให้ใกล้ๆกับรู้แล้วเขาอยู่ตรงไหนไปสร้างแล้วมันรู้ได้ไงว่าเราจะทำไอ้ตรงช่องสัตตโสมมันช่องตาเท่าเขารู้ได้ยังไงใช่ไหมใช่เพราะว่ามันจะเอาแผนที่ที่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของประเทศไทยออกมาเป็นบรรทัดฐานในการปรับแผนมันโง่สิ้นดีแล้วเกิดเป็นข่าวลวงทำไงก็จริงอ้าวถูกไหมแต่เขาเสริมแล้วไงในมุมของเขาเข้าใจว่านี่คือของจริงอย่างที่ผมบอกไปมันไม่รู้เขาไม่รู้เราตามที่ซุนวูเขาพูดคือมึงลบ100 ครั้งก็แพ้100 ครั้งไอ้คุณเซนแต่การที่เขาบอกให้หยุดจุดอื่นแต่มาเติมกำลังในจุดนี้ไม่ผมก็งงว่ามันจะแบกท่อนไม้มาเพื่ออะไรผมถามไงมาสร้างฐานไงท่านมันโชว์ความแข็งแกร่งจะโชว์ความแข็งแกร่งได้คนมาแบกเห็นภาพอย่างนี้นะมันก็สู้ไทยไม่ได้อยู่แล้วไทยจะแบกให้มันเมื่อยบ่าทำไมเราก็เอารถ6 ล้อขนเนี่ยแมคโครยกเลยแล้วมันเนี่ยคุณดูขนเนี่ยเอารถอีแตนมาขนนะรถอีแท็กอีต็อกอะไรกับมันเนี่ยของเราโอ้โหโทรถดำมาลงคือมันห่างกับฟ้ากับเหวการจัดการการบริหารจัดการเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่ามันเล่นตลกเพราะฉะนั้นกลับมาที่ท่านรังสีพูดก็คือว่าสุดท้ายถ้าเขาจะไปเชื่ออะไรที่มันหลุดออกมาซึ่งเราก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นการลวงออกมาหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เขางับตรงนี้มาแล้วทำนี่แสดงว่าเขาก็แสดงว่ามันเป็นคนที่ไม่มีความรู้เลย โดยเฉพาะเรื่องเขาเรียกว่าตำราพิชัยสงครามแบบไหนก่อนเขามีรับลวงพางสมัยนี้ก็มีรับลวงพางแล้วมันมั่นใจไงไอ้แผนที่ได้ปล่อยออกไปเนี่ยเป็นของจริงเป็นผมถ้ามันเป็นคนมีความรู้แล้วมันมาทำคอนเทนต์ด้วยการเอาคนมาแบกสูงเพราะว่ามันรู้แผนของเราคุณว่ามันเข้ากันไหมเป็นดีกว่ามันไม่เมคเซนใช่ไหมมันตะกะไม่ได้ใช่ไหมถูกมันก็วางแผนแบบคุณเซนคุณจะอะไรกับมันนะมันก็คงหมดมุกตอนนี้แล้วมันก็คงงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีไอ้ทางหนังสือพิมพ์ไทยเสือกให้ข้อมูลกูแบบนี้วะเรางับเลยเอาแน่นอนมันก็ต้องเพราะมันไม่รู้ว่ามันไม่มีข้อมูลตัวมันใช่ไหมแต่เป็นผมจะไม่เชื่อว่าโอ้โหแผนที่ในแผนที่ลบของเราอยู่ดีมันจะมาหลุดทางสื่อพิมพ์เป็นไปได้ยังไงผมถามแค่นี้นี่คือมุมของทหารนะมุมของประชาชนคนทั่วไปคิดว่าผมว่าไม่เซนคิดอะไรอยู่ที่เขาบอกอันนี้คือตามข่าวตามรายงานข่าวบอกว่าทิ้งจุดอื่นบัญชาการเองเลยมาลงจุดนี้เคลื่อนไหวปลุกขวัญกำลังใจสร้างความเตรียมพร้อมให้คนในชาติเห็นว่าตัวเองเนี่ยความพร้อมยังมีความพร้อมจะสู้กับประเทศไทยอันนี้ที่ถ่ายเนี่ยมันก็พาไปเล่นใน TikTok พาไปเผยแพร่เชอเซียนไปทำคอนเทนต์แบบท่านรังสีว่าแหละแล้วก็ไปโฆษณากันในประเทศของมันในประชาชนของเขาสุดท้ายก็คือย้อนกลับไปว่าไปทำคอนเทนต์ให้กับชาวบ้านเขาเองแล้วเราก็ไปส่องพวกส่องเพจของคำเห็นเนี่ยก็เลยมาขยายในประเทศไทยคืองานนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่านะเขมรกับไทยเนี่ยนะไม่มีราคาเลยมวยไม่มีราคามาไม่มีชั้นเลยเราจะดูถูกกันขนาดนั้นไม่ได้ดูถูกหรอกเอาจริงๆการต่อสู้เนี่ยนะเราไม่ได้สู้กับเขมรคือรัฐบาลไทยต้องคิด
ว่าถ้าจะสู้กับเขมรรอบนี้เนี่ยนะเราเอาประชาคมโลกเราเอาประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาล้อมเขมรคุณดูดิตอนนี้เนี่ยที่มีปัญหาคือเขมรไม่มีอะไรไม่มีน้ำยาอะไรแล้ว ตอนนี้นะเงินก็ไม่มีแล้ว ครับ สแกมเมอร์ก็ไม่มีเอาไอคอนเซนเตอร์ก็เจ๊งคาสิโนก็แย่นักท่องเที่ยวก็ไม่มีผลผลิตการเกษตรก็ส่งออกไม่ได้เห็นไหมมันก็จะเรียกอะไรเป็นขอทานไปขอนู่นนะเห็นไหมไปขอเรือตรวจการจากญี่ปุ่นมาลำหนึ่งจีนลำที่ญี่ปุ่นให้มา 3.4 ล้านดอลลาร์แล้วก็ให้มาแต่เรดาร์ปืนอาวุธที่มาติดเรือรบไม่มีก็เหมือนกับเรือหาปลาปกติเรือประมงธรรมดานี่แหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นไทยจะทำไงหนึ่งก็คุณต้องคุยกับญี่ปุ่นเฮ้ยอย่าสนับสนุนนะเอาสนับสนุนเรื่องมนุษยชนเนี่ยได้แต่ว่าเรื่องอาวุธเรื่องการแข็งแกร่งของกองทัพอย่าสนับสนุนแล้วนายกไปจีนก็ไม่ใช่แต่ร้องเพลงกระเทียนมีอยู่ผมก็ต้องคุยกับสีจิ้นผิงผมเชื่อว่าเขาคุยนะประเด็นนี้ผมเชื่อว่าท่าน ก็ต้องคุยผมไม่รู้ว่าคุยไม่คุยแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนก็ต้องคุยคือในเอาอย่างนี้กว่าทั้งโลกนี้เนี่ยนะที่เขมรจะคุยนะมันก็หวังจะคุยกับอเมริกาตอนนี้อเมริกาเนี่ยไม่ได้มาสนใจเรื่องเขมรแล้วแหละเพราะว่าเรื่องของมันก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วใช่ไหมมันต้องรบกับอิหร่านอยู่ทุกวันอยู่เนี่ยมันก็ไม่มายุ่งมาอำนาจอีกประเทศหนึ่งก็คือรัสเซียก็รบกับยูเครนอยู่ 3-4 ปีแล้วมันก็ไม่ได้มายุ่งอะไรมากหรอกก็เหลือจีนนะเหลือญี่ปุ่นเหลือเกาหลีใต้มันก็ไม่แฮปปี้วันก่อนมันบุกมาเอาคนมันกลับไปรอบนึงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาการทูตเนี่ย นานาชาติมาล้อมท่านพลเอกรังสีเสริมตรงนี้หน่อยครับว่าเห็นตรงกันหรือว่าเห็นต่างยังไงกับประเด็นที่เราเอานานาชาติมาล้อมกัมพูชาแทนไม่ต้องไปหลงกลเกมไม่จริงๆแล้วนะเป็นผมตอนนี้นะครับผมรอกระทืบมันอย่างเดียวคุณเซนตามแผนที่เราวางไว้นะเพราะคุณดูเนี่ยมันหมดมุกแล้วผมยังพยายามทำความเข้าใจกับมันอยู่นะว่าข่าวว่าแผนที่ทหารหลุดไปโดนซื้อพิมพ์มาเมืองไทยไอ้คุณเซนรู้ข่าวกลับกลายเป็นว่ามีคอนเทนต์ของมันสร้างมาว่ามันให้ทหารมันไอ้หน่วยแทรกแซงที่หนึ่งอะไรแบกท่อนสูงออกทีวีผมไม่เข้าใจว่ามันคิดอะไรของมัน อันนี้ผมงงจริงนะหรือมันจะหมดหนทางในการทำคอนเทนต์ไม่มันอาจจะเป็นประเภทรับลวงพรางขั้นสูงสุดของมันเลยก็ได้ก็เป็นได้รับประมาณนะว่าอยู่ดีข่าวมันบอกว่าแผนที่เรารั่วออกหนังสือมันรีบให้รวบรวมแล้วบอกว่ามึงมาทำนี่ก่อนแล้วก็มีรูปแบบท่องสูงแล้วมันแบบท่องสูงมาเพื่ออะไรทำบังเกอร์เดี๋ยวนี้เขาลบกันด้วยจรวดเขาลบกันด้วยโดรนเขาทิ้งระเบิดจาก F16 มาแล้วไอ้ท่อนสูงนี้มันจะกันอะไรได้ผมยังงงอยู่เลยครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันเราก็ต้องมองไม่ผมก็งงไงว่ามันตกลงว่าไอ้คุณเซนมันจะทำคอนเทนต์ในการหลอกคนของมันหรือว่ามันจะทำคอนเทนต์ให้เราหัวเราะให้ทหารไทยเราแบบประมาทมาแล้วประมาทมันเป็นไปได้มันไม่มีการเตรียมการเลยคุณดูแล้วก็มีหมาตัวเห็นว่าเดินนำเนี่ยในภาพเนี่ยมันมีหมาตัวเดินนำแล้วก็มีไอ้คนแบกท่อนซุงว่ากูแข็งแรงเป็นหน่วยของกองพันแทรกแซงที่หนึ่งที่มันเขียนไว้เนี่ยถ้าอย่างนี้สิ่งที่คุณเทพไทยพูดบอกว่าเอาต่างชาติเอานานาชาติมาล้อมอันนี้คือสิ่งที่เราคือมันก็ล้อมเรามากี่รอบแล้วเห็นมันก็ตายเป็นเบื่อทุกครั้งถูกไหมครับงั้นท่านพลเอกรังสีกำลังคิดว่ารอจัดการความหมายคือถ้าเขาแผลมนิดเดียวคือซัดเลยก็วันนี้คือเรารอความถูกต้องชอบธรรมคือถ้ามันยังใช้นิสัยเดิมยิงจรวดBM-21เข้ามาแล้วก็ลุกออกนอกประเทศทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับก็คือลุกออกนอกประเทศยึดพื้นที่สำคัญของมันทำลายนะให้มันเกลี้ยงเลยกองทัพบกก็ยึดพื้นที่สำคัญทางบกกองทัพเรือยึดพื้นที่สำคัญทางเรือกองทัพอากาศก็มีหน้าที่คือดำลายยุทธศาสตร์ปมคมนาคมคลังอาวุธมันนะครับทั้งหมดเพราะรอบที่แล้วเนี่ยบ่อนมันพังเรียบริมชายแดนเราก็ต้องดำเนินการให้ใช่รอบนี้ก็คือเก็บตกที่เหลือโอเคมันจะได้จบไปแต่เขายังไม่เลิกนะฮะเขายังก่อกวนไม่เลิกนะครับคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตแทรกนะฮะข่าวด่วนเข้ามานะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมกตรคัดเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่16นะครับล่าสุดฮะคุณผู้ชมครับสดๆร้อนๆหวยออกมาผลออกมาแล้วนะครับผบตรคนที่16ของประเทศไทยไม่พลิกโผครับพลตำรวจเอกสำราญนวลมาจากเด็กวัดจังหวัดเพชรบุรีเตรียมก้าวขึ้นสู่ผบตรคนที่16เบอร์1ของตำรวจของประเทศไทย
อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ข้ามศีรษะรุ่นพี่หรือไม่ แล้วมันจะเกิดแรงกระเพื่อมในองค์กรตำรวจมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าท่านเป็นผบ.ตร.ซึ่งตอนนี้ผลเป็นอย่างนี้นะออกมาแล้วผลออกมาแล้วนะฮะ7 ปีนะฮะในการอยู่ในตำแหน่งผบ.ตร. 7 ปีนะครับแต่มันก็มีสูตรต่างๆที่ตอนนี้เขากำลังคาดการณ์อยู่นะครับว่า7 ปีจริงๆท่านจะนั่งเต็มหรือเปล่าอาจจะไม่ได้นั่งเต็มนะอาจจะนั่งสักพักหนึ่งแล้วหลีกเก้าอี้ให้กับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนรักกันหรือเปล่าเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กันหรือเปล่าเดี๋ยววิเคราะห์เพิ่มเติมรวมถึงการก่อกวนของทหารกัมพูชาที่ก่อกวนเราไม่เลิกนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะน่ากังวลเพราะว่าถ้าเขาก่อกวนไปเรื่อยๆทหารไทยถ้าหลุดนิดเดียวตอนนี้ใช้ศัพท์วัยรุ่นเขาบอกสลิงแตกนิดเดียวเนี่ยรอบที่3มาแน่ๆนะครับเขาก่อกวนอย่างไรขับรถบรรทุกขนาบข้างรั้วตู้คอนเทนเนอร์ของเราครับและตะโกนด่าทอเข้ามาบีบแต่เข้ามาเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาต่อครับถงไปเถียงครับอยู่กับคุณเทพไทยและพลเอกรังสีนะฮะคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะฮะอันนี้ก่อกวนไม่เลิกนะครับพี่เทพไทยเดี๋ยวจะให้พี่วิเคราะห์นะฮะรวมถึงท่านรังสีด้วยนะครับอย่างนี้มันเป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมครับก่อกวนแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวล่าสุดก็มีภาพพฤติกรรมของทหารกัมพูชาก็จงใจแหละจงใจหาเรื่องซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่นะพี่เทพไทยมีอย่างนี้มาตลอดนะแล้วก็ยังมีต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับหาเรื่องยังไงไปดูภาพกันครับไม่ได้เลยเนี่ยจอยมาเนี่ยแต่กระโดยมาเจ้าซีมกอมันต้องเลียนทานเนี่ยจากบ้านหรือไงใบลานี่คุณผู้ชมครับเข้าใจว่านี่คือเป็นบางช่วงบางตอนของคลิปนะฮะแต่ของจริงเขาน่าจะกดลากยาวนะฮะคุณผู้ชมเป็นทหารกัมพูชากลุ่มนี้จงใจบีบแตรลากยาวเสียงดันสนั่นนะฮะเพื่อที่จะก่อกวนส่งเสียงตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วยนะครับหวังจะมาสร้างนะฮะมลพิษทางเสียงแหละยั่วโมโหให้ทหารไทยที่ปฏิบัติอยู่แนวหน้าแบบนี้นะครับแต่ฝ่ายกัมพูชาดูเหมือนว่าจะสร้างได้แค่ความรำคาญให้กับตัวเองซะมากกว่าเพราะทหารไทยสงบนิ่งไม่เดินตามเกมยั่วยุไม่ออกมาดูหรือให้ความสนใจกับเสียงแตรแล้วก็เสียงตะโกนด่าใดๆทั้งสิ้นแต่เอาแหละคุณผู้ชมด้วยความเคารพคนเรามันก็มีจุดเดือดเนาะพี่เทพไทยพี่รังสีเอาของประชาชนก่อน จุดเดือดพอเวลาจุดเดือดมันถึงปุ๊บมันเดือดปุ๊บเนี่ยมันหลุดเลยนะมีโอกาสไหมท่าน เนี่ยเขาก่อคุณพี่เทพไทยหัวเราะทำไมอ่ะคือผมว่ามันเป็นแค่แมงรำคาญไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะใช่แต่เขาแล้วมันกูดูดิมันบีบแตรแล้วผมว่าทหารมันจะระคายผิวอะไรอ่ะเสียงระเบิดไม่ดังกว่านี้เหรอทหารยังไม่กลัวเลยเสียง M16 M79 ดังกว่านี้มันยังไม่รู้สึกหนวกหูอะไรไม่รู้สึกตื่นตระหนกเลยไอ้แตรบ้าๆบอๆอย่างเนี้ยแตรแล้วดีแต่นอย่างเงี้ยมาบีบเนี่ยเขามากวนประสาทตรงนั้นมากกว่ามากวนประสาทมันยั่วยุไปเรื่อยๆกวนประสาทด่าด้วยก็นั่นมันเป็นแค่แมงรำคาญไงมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นแค่แมงรำคาญคืออย่าไปนะคือผมว่ามันสร้างคอนเทนต์ธรรมดาไม่มีอะไรเลยแล้วพวกเราบางทีคนไทยแหมก็ไปตื่นเต้นตามมันไปด้วยไงแต่เราต้องให้รู้ไงว่าฝั่งนู้นทำอะไรเราจะได้ก็ผมต่อยผมให้มันบีไปหมดแก๊สก็แล้วกันถ้าใจแต่ลมนะผมบีไปหมดลมแรงอัดก็แล้วกันไปไม่เห็นจะมีอะไรโอเคผมไม่ได้ประมาทนะคุณอันนี้จะพูดเดี๋ยวแฟนรายการว่าผมประมาทผมไม่ได้ประมาทแต่ผมเชื่อว่ามันสู้ศักยภาพของกองทัพไทยไม่ได้หรอกพูดภาษาหยาบวัยรุ่นนะขี้ตีนจะสู้อะไรได้พูดให้คุณเซนฟังก็ด้วยโอ้นี่คุณรู้จักกับเขาเดี๋ยวเขาก็คุณเคยเจอเขาดูรายการเคยเจอดูรายการอยู่ไอ้ประเภทเรียกแท็กซี่รถเมล์จอดอ่ะโอ้นี่แหละนั่นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมบอกเลยว่าคนไทยไม่ได้ประมาทหรอกครับแล้วกองทัพไทยผมว่าพร้อมแบบพลเอกรังสีมาจ้องอยู่แล้วผมว่าทหารไทยหมั่นเขี้ยวอยู่แล้วถ้าอย่างนี้ถามมุมของทหารเลยนะครับว่าทหารของเราทำอะไรได้บ้างได้แต่แค่อดทนอย่างเดียวหรือเปล่าฮะแค่นั้นแหละไม่คือแบบนี้ผมว่าวันนี้
ไอ้ทหารกัมพูชามันจะเลิกรบแล้วมันจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันจะเป็นอินฟลูเนี่ยคุณเห็นมันทำคอนเทนต์แต่ละอย่างอะ ครับ ใช่ไหม ครับ บีบแต่แล้วก็พูดมันประหลาดมันอาจจะแบบไม่รู้ว่า เราอ่านเกมเขายังไงท่านอ่านเกมว่ายังไง ก็คือ ผมว่ามันหมดมุกอะแล้วมันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันบอกเอานั้นกูก็ถ่ายแบบนี้ไปเลยหมดเรื่อง เราก็สร้างคอนเทนต์กลับไปให้ ใช่ ชาวกัมพูชาดูกันเอง ถูก ว่าเราอยู่ ใช่ ชายแดนแล้วนะเราสามารถ ใช่ ยั่วยุได้อะไรอย่างนี้ ใช่ มันไม่เหมือนรอบแรกอะรอบแรกมันยิงมันยิงปืนเล็ก อีกสักพักปืนคอมา อีกสักพัก BM21 มา แต่นี่ตอนนี้มันทำแต่เรื่องแบบเนี้ย โอเค มันกลายเป็นว่าผมว่ามันเป็นการสั่งการที่มันไม่มีแผน โอเค มันจะทำแรกๆจะสั่งว่าให้ทำด้านไปเป็นการจิตวิทยาใช่ไหมว่าเอาให้ลื้อลวดหนามมั่งขุดบังเกอร์มั่ง จิตวิทยา แต่หลังๆพอหมดมุกมันเลยออกมาเละแบบเนี้ย แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ การสู้รบกับกัมพูชา2 ครั้งที่ผ่านมานะครับ เราสามารถที่จะยึดแผ่นดินคืนมาได้กว่า 18,000 ไร่นะครับคุณผู้ชม ทางกองทัพได้เปิดเผยข้อมูลนี้นะครับบอกว่าเราสามารถยึดคืนแผ่นดินกลับมาได้มากถึง 18,000 ไร่เลยนะครับแบ่งเป็นผลงานของกองทัพภาคที่2เนี่ยกว่า 12,000 ไร่ และกองทัพภาคที่1อีกประมาณสัก 6,000 กว่าไร่นี่นะครับขนาดของพื้นที่ที่ฝ่ายไทยยึดคืนมาได้ในมุมของท่านพลเอกรังสีอันนี้คือถือว่ามากหรือน้อยอย่างไรครับอยากจะให้วิเคราะห์เพิ่มเติม หนึ่งเนี่ยถือว่ามากอยู่แล้ว เพราะว่าเท่าที่ผมไปชายแดนขั้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถทำลายตัวอาคารคาสิโนมันทุกช่องเลย ครับ นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโอซาเมดเนี่ยเราทำลายแบบเละแบบเรียกว่าสภาพว่าซ่อมไม่ได้ เพราะว่าโครงสร้างมันเสียหมด ครับ เพราะว่าที่ผมรู้มาเนี่ยไอ้ช่วงรบกันเนี่ยเราใช้รถถังยิงเข้าไป ยิงเข้าไปในตัวตึกเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าฐานรากของตึกมันมีปัญหา ครับ แม้ว่าตัวตึกที่เราเห็นว่าทำไมไม่ทำลายเนี่ยคือข้างในเนี่ยโอ้โหทั้งกระจกกระเบื้องอะไรเดินยังไม่ได้เลย มันพังหมดเลยฮะแล้วมันล้าวหมดเลยผนังเนี่ย ฮะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเยอะมาก ครับ ที่ทำลายมารอบที่แล้วเนี่ย ฮะ ผมคำนวณได้สายตานะ ฮะ ไอ้ตึกมันทั้งหมดที่ผมดูมา4 ช่องเนี่ยนะครับ ไอ้คุณเซนบรรลัยไปไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นล้าน เสียหาย ใช่ด้วยไอ้การสร้างตึกของมันเนี่ย ครับ ขนาดไอ้ตรงช่องอานม้าที่มันเป็นอนุสาวรีย์ตาอมอ่ะที่ของไอ้ออกยาตีเพียบอ่ะตึกหลังเบัลเลอร์เลยไอ้นั่นก็พังเละตุ้มเปะหมด แต่ในทมในโอซาเมดเนี่ยเสียหายเยอะมาก 179 อาคาร พังทุกอาคาร ครับ นะครับ แล้วก็ผมดูแล้วโอกาสที่จะซ่อมยากเพราะว่าไอ้ตอนที่เรายิงปืนใหญ่รถถังเข้าไปเนี่ยมันตุ้มเข้าไปเนี่ยมันระเบิดปุ๊บเนี่ยโครงสร้างมันไปหมดเสาคานเคินผมดูแล้วหมดสภาพ ครับ เพราะฉะนั้น 18,000 ไร่นี่ก็คือผลงานของทางกองทัพนะครับที่เรายึดคืนมาได้นะครับ แต่ที่น่าจับตาก็คือการข่มขู่อย่างโจ่งแจ้งหรือเปล่า ก็คือการโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่เอี่ยมนะครับ ล่าสุดมีการอวดปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับคุณผู้ชมแบบลำกล้องคู่ พร้อมมีการประกาศกล้าวออกมาเลยนะครับว่าอาวุธหนักเหล่านี้เตรียมเอามาใช้รบมือกับเครื่องบิน F-16 และ Gripen ของฝ่ายเสียมก็คือฝ่ายไทย ซึ่งอาวุธเหล่านี้เป็นของใหม่ที่ได้มาจากจีนนะฮะ และนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปเปิดคลิปมานะครับ การฝึกร่วมกันอย่างเข้มข้นของหลายหน่วยงาน ทั้งทหารพรานหน่วย BHQ ด้วยนะฮะ รวมถึงตำรวจคอมมานโดที่จังหวัดโพธิสัตว์นะฮะ โดยใช้ชื่อหน่วยว่านารายแผลงสอน หรือกองพลน้อยที่ 70 นะครับ ซึ่งในคลิปคุณผู้ชมนี่คลิปของเขาเนี่ยเราจะเห็นภาพการถ่ายทำที่สวยงามนี่นะฮะ พร้อมกับการใช้อาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมตระกูลนอรินโคซึ่งมาจากจีนนะครับที่มีหน้าตาคล้ายกับ M16 นะฮะซึ่งเป็นปืนใหม่แกะกล่องชนิด ที่ว่าเปิดรังบรรจุกระสุนโชว์ความใหม่ที่ไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นกันเลยทีเดียวนี่เปิดแบบนี้เลย การที่กัมพูชาโชว์อาวุธขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนนะคุณเทพไทยก็พูดชัดเจนบอกว่าศักยภาพเขาสู้เราไม่ได้หรอกพูดอะศักยภาพสู้เราไม่ได้หรอกแล้วนะขี้เท้าไม่มีทางสู้มาเทียบได้แต่นี่พอเจอเอางี้ดีก่อนคุณเจอภาพอย่างเงี้ยคุณหนาวไหมอะ คือเอาอย่างนี้ว่าประเทศไหนกองทัพไหนถ้าเขามาอวดความลับแบบเนี้ยมีอาวุธปืนแล้วมาโชว์แบบเนี้ยแล้วจะรบกับไทยแล้วมาเปิดว่ามีอาวุธอยู่แค่เนี้ยแล้วคุณว่ามันมีประเทศไหน มันไม่ใช่กองทัพอันมันกองโจรคุณกองทัพเขาปิดลับเขาไม่บอกหรอก แม้กระทั่งไอ้เจ้าเดินถ่ายรูปอยู่นี่นะทหารเขารู้พิกัดหมดใครทหารที่ไหนทหารไทยมีสักคนไหมที่มาถ่ายเป็นอินฟลูแบบท่านดังศรีว่าเนี่ยมาถ่ายคลิปโชว์เนี่ยมีสักคนไหม
ผมว่านี่ก็ไปขังคุกขี้ไก่หมด ทำรงวินัยหมด ถ้าเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันจะเดินแบบเดินเล่นถ่ายรูป แล้วนี่มาโชว์มายิงไอ้นี่เนี่ยถ้าบ้านเรานะรอดอไอ้รอดอเนี่ยได้ไอ้เดนรอดอนะ หรือฝึกชรบนะชุดรักษาหมู่บ้านเลยนะได้ไอ้อย่างเนี้ยเขาอาจจะโชว์ แต่ทหารกองทัพเนี่ยนะเอาจริงเขาไม่โชว์หรอกคุณเห็นกองทัพไทยอวดอาวุธที่จะสู้รบไหมนอกจากวันเด็กนะวันเด็กในอวดอาวุธมีอันนั้นอวดวันเด็กแต่ว่าที่จะหาอาวุธที่จะสู้รบเนี่ยฐานไทยไม่มีทางแล้วคุณเอาแบบนี้เนี่ยผมต่อให้มีสักรถ6 ล้อสักคัน2 คันบรรทุกมาเลยปืนขนาดนี้นะเจอ F16 เราลำเดียวเนี่ย อุ้ย ก็ เขามีปืนนี่ไงเขาบอกว่ามีปืนต่อสู้อากาศยานไง มันยิงเป็นนะยังมันยิงเป็นนะยังมีแต่ปืนอ่ะมันยิงเป็นนะยังอ่ะโถของเรานะมี F16 มีกิ๊บเป็นโถนั่นผมไม่ใช่ทหารนะเรียนแค่วปอเนี่ยตามพลเอกรังสีแล้วกันท่านพลเอกรังสีกังวลไหมฮะเขาเปิดภาพขนาดไม่คุณเอาไอ้ปตอเมื่อกี้กลับมาหน่อยปืนยิงอากาศยานหน่อยมาเปิดดูหน่อยภาพแรกใช่ไหมภาพแรกเลยอ่ะที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นปืนผมว่าสมัยเดียวกับสงครามโลกครั้งที่ 1เลยเหรอเนี่ยจริงๆมันเก่าขนาดนั้นเลยผมยังสงสัยว่ามันออกภาพนี้ทำให้เราประมาทหรือเปล่าว่ามันมีอาวุธแค่นี้นี่ยิ่งกว่าหรือว่าเขากำลังหลอกเราอยู่สับขาหลอกให้เห็นว่านึกว่ามีแค่นี้รุ่นเนี้ยนะยิ่งกว่ารุ่นปะการังเทียมรถถังรุ่นปะการังเทียมเก่าอีกนะเนี่ยไอ้แบบเนี้ยเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์คุณเห็นว่ามันเป็นปืนคู่แล้วมันใช้มือหมุนน่ะแบบในหนังอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้ GPS แล้วถูกไหมฮะเขาใช้หาเป้าโดยใช้เลเซอร์แล้วแต่ดูมันใช้รุ่นเนี้ยคุณดูดิแต่เขาบอกเขาจะมียิง F16 กับเรากิฟเพนของเราไงยิงนกไอ้ตายก่อนเนอะยิงนกไอ้ตายตัวก่อนเนอะผมงงเลยว่าทำไมมันยิ่งทำแล้วยิ่งเละไอ้ตัวคอนเทนต์มันเนี่ยหรือเขาทำคอนเทนต์นี้เพื่อให้คนในประเทศชาติเขาเสพไงแล้วเขาบอกโอ้โหเนี่ยพร้อมไม่หรือมันทำให้เราประมาทว่ามันมีอาวุธแค่นี้เป็นไม่ได้ใช่ไหมฮะนี่คิดในแง่แบบมุมกลับนะใช่คิดในแง่แบบโอ้ยฮุนเซนนี่เดี๋ยวนี้มึงระดับโลกก็เนี่ยสามารถทำให้คนไทยแบบเห็นว่ามึงไม่มีอาวุธอ่ะไอ้นี่มันรุ่นสงครามโลกจริงเนี่ยปืนคู่เนี่ยแล้วมันใช้มือหมุนไงแล้วมันยิงไม่ทันหรอกครับมันได้ยินเสียง F16 บินมานี่ตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วมันจะยิงอะไรเนี่ยผมยังงงอยู่เลยคือเอางี้ว่าผมบอกคุณนะตราบใดที่มันยังไม่มีเครื่องบินรบเนี่ยนะคุณไม่ต้องกลัวมันเลยคือถ้ามันมีเครื่องบินรบเนี่ยเราน่ากลัวเพราะว่าเดี๋ยวมันบินมาทิ้งตรงนู้นตรงนี้มันไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มันไม่มีวินัยมันไม่มีหลักในการรบอยู่แล้วไงวันก่อนเห็นไหมมันยิง BM21 มันยิงโรงพยาบาลมันก็ยิงไอ้พวกนี้เนี่ยแบบคนบ้ามีปืนไงแต่ว่าถ้ามันไม่มีมันมีแค่ไอ้รถไอ้ปืนสงครามโลกครั้งที่2ครั้งที่1เนี่ยนะรถถังโกโรโกโสอย่างเงี้ยนะรับรองเจอคลิปเพนเจอ F16 ก็ราบเป็นพนาศูนย์นะแต่เพจ Facebook Thai Burma Railway มีการเปิดภาพเป็นภาพดาวเทียมคุณผู้ชมครับก็แสดงให้เห็นถึงการขยายฐานทัพทหารกัมพูชาอย่างชัดเจนมีการสร้างถนนมีการขยายฐานให้ใหญ่ขึ้นมีการติดตั้งอาวุธทั้งปืนคอ 82 ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังส่วนอาวุธนะครับยิงสนับสนุนที่อนุภาพรุนแรงก็มีการซ่อนพรางไม่ให้ดาวเทียมจับภาพได้อันนี้แหละฮะที่มันน่ากังวลหรือเปล่าคุณผู้ชมและยังมีการโชว์ปืนที่ได้มาจากจีนอีกด้วยนะครับ Noriko Type 80 นี่นะฮะเป็นการซ้อมยิงปืนกลนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่สั้นๆนิดเดียวกลับมาขยายประเด็นนี้เพิ่มเติมรวมถึงการเคลมกระเป๋าหลุยส์วิตตองหมายถึงลายที่อยู่บนกระเป๋าหลุยส์วิตตองบอกว่าอันนี้แหละได้แรงบันดาลใจมาจากลายที่อยู่บนนะนี่รูปปั้นนางอัปสราที่กำแพงนครวัดพักสักครู่ครับช่วงหน้ามาขยายกันต่อรวมถึงประเด็นของผบ.ตร.คนที่16ของประเทศไทยสักครู่เดียวครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมส่งไปเทียนในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะฮะรัฐมนตรีรังสีกิติยานทรัพย์นะครับคุณผู้ชมเอาละเปิดภาพดาวเทียมมาอีกทีหนึ่งนะฮะขอบคุณเพจ Facebook Thai Burma Railway นะครับมีการเผยภาพดาวเทียม
ที่เห็นถึงการขยายฐานทัพทหารกัมพูชาอย่างชัดเจน โดยเฉพาะที่ฐานบริเวณเขาประสิทธิโสมีการสร้างถนนนะครับมีการขยายฐานให้ใหญ่ขึ้น มีการติดตั้งอาวุธนะฮะหลายอย่างเลยและยังมีอาวุธยิงสนับสนุนที่มีอานุภาพร้ายแรงรุนแรงมีการซ่อนพรางไว้ไม่ให้ดาวเทียมจับภาพได้ด้วยนะฮะซึ่งการตึงกำลังด้วยอาวุธหนักระดับนี้นี่คือการเตรียมพร้อมสู้รบแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมครับท่านพลเอกรังสีวิเคราะห์หน่อยครับไม่ฮะคือแบบนี้การตั้งฐานแบบนี้นะการที่มันขุดหลุมรถถังเนี่ยแสดงว่ามันใช้รถถังเป็นฐานยิงปืนคอของมันที่ตั้งอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตั้งรับมากกว่าคือไม่มีนโยบายลุกเข้ามาประเทศไทยตั้งรับนะฮะใช่ดูผมดูการวางกำลังของมันเนี่ยถูกไหมฮะมันวางอยู่บนพื้นที่สูงข่มก็หมายความว่ามันจะยิงทำลายเราแต่ว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่ไงแต่อันนี้ที่มันคุยว่ามันจะยึดแผ่นดินเรากลับมาตามที่ไอ้ฮุนเซนมันบอกกับพลเรือนมันใช่ไหมว่าอะไรที่เสียมยึดไปมันจะยึดคืนแล้วมันจะยึดยังไงผมไม่เข้าใจเพราะมันจัดกำลังแบบนี้นะครับคือมันวิเคราะห์ได้เลยว่าการจัดกำลังมันจะบ่งบอกได้ถึงเจตนาว่าเขาเจตนาอย่างไรคือรอบนี้ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางเรื่องการทำคอนเทนต์ในการยั่วยุการเอากำลังพลมันมาทำการยั่วยุเราอย่างไอ้บีบแต่เมื่อกี้นี้มาลื้อลวดหนามอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นมุกเก่าๆของมันใช่ไหมแต่ว่าที่มันไปคุยโม้คุยโตกับลูกกับพวกชาวบ้านมันนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาแผ่นดินคืนที่ไอ้พวกเสียมยึดไปหมู่บ้านหลังคาเขียวใช่แต่ผมหมู่บ้านหลังคาเขียวเนี่ยถูกแต่ผมดูแล้วเนี่ยการวางกำลังของมันเนี่ยมันไม่ได้ยึดคืนแล้วผมมองว่าวันนี้กัมพูชามันอ่อนแรงจริงๆนะครับเพราะว่าเราดูได้จากบริเวณช่องชายแดนทั้งหมดบริเวณปอยเป็ดอะไรเนี่ยมันเงียบกริบเพราะคือเศรษฐกิจมันพังหมดแล้วจากที่เราปิดด่านวันนี้มันก็เหลืออย่างเดียวคือมันก็หลอกประชาชนไปวันๆหนึ่งเพราะว่าผมก็เชื่อมันไม่พร้อมที่มันจะลบกับเราไอ้ฮุนเซนนะครับเพราะอาวุธที่จีนส่งมาที่ผมบอกมันก็มีแค่นี้แล้วมันจะมาลุกเอาดินแดนกลับมาผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับถ้าอย่างนี้นี่คือมุมของท่านพลเอกรังสีนะครับแต่ตัดภาพมาที่คนที่เคยเจอฮุนเซนคุณเคยเจอเขาตัวเป็นๆเคยคุยกับเขาใช่ไหมใช่คุณคิดว่านี่คือเป็นแผนการโอเคตามไปสามัคคีกันอย่างเงี้ยอันนี้คุณวิเคราะห์ไงว่าอันนี้คือมาคือเอางี้ว่าเขาไม่ลบเราใช่ไหมเอาผมฟันตรงนี้เลยสำนักเทพไทยไข่กระดูกเนี่ยนะฟันตรงไปเลยว่าครั้งที่3ไม่มีไม่กล้าเอาแล้วกันไม่กล้าแย้มเขาแล้วกันทำไมถึงคิดอย่างนี้ครับก็พลเอกรังสีก็บอกแล้วมันอ่อนล้ามันไม่มีอะไรแล้วแหลมมาเราพร้อมแล้วเราก็กัดฟันอยู่หมั่นเคี้ยวมันจะตลอดเจ้าคืนอยู่ไอ้สาสมอยู่แล้วมันจะกล้าไหมล่ะแล้ววันนี้เนี่ยเรายึดไป10,000 กว่าไร่เนี่ยนะเป็นน้ำก็เรียกเป็นน้ำแทงอกของมันนะแทงหัวใจมันนะมันไม่รู้ทำไงคุณเห็นอุนมาเน็ตไหมเรียกร้องให้เจรจาเรียกร้องให้เจรจาเพื่อที่จะเอาดินแดนคืนไทยเราก็ไม่ยอมเจรจาเพราะก็ตกลงกันแล้วนี่ว่าหยุดตรงไหนก็คือตรงนั้นที่ของเราไงมันก็ยึดแล้วเรื่องอะไรเราจะไปเสียเปรียบไปถอยร่นมาอีกอะไปยึดแผนที่ทำไมไม่ต้องเจรจาไม่ต้องเจรจาอย่างนี้มึงแหลมมากูฟาดไม่กล้าหรอกก็แสดงว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆด่านก็ปิดไปก็มันบอก500 ปีมันอยู่ได้นี่ก็ลองดูดิให้มันตายไปซะก่อนคือไม่มีอะไรหรอกตอนนี้มันหาเสียงปีหน้ามันจะเลือกตั้งแล้วลูกมันจะเลือกตั้งมันก็ปลุกระดมกับคนกับมวลชนมันก็พูดได้เฉพาะพลเรือนเนี่ยไอทหารไอ BSQ อะไรของมันเนี่ยที่ตอนเนี้ยก็หนีทัพจะไม่มีตังค์จะจ้างมันอยู่แล้วจะหนีออกกันอยู่แล้วคุณอันนี้เนี่ยมันหาเสียงกายพวกอพยพที่มายึดในหนองจานแล้วก็ไล่ออกแล้วไปสร้างกระต๊อบขนำให้มันนะแล้วมันก็หาเสียงปลุกระดมเนี่ยแล้วมันจะไม่ปลุกระดมไงเขาหนีมาพามาแล้วจะบอกว่าผมยอมแพ้แล้วครับอย่างนี้มันจะได้คะแนนไงมันก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคืนเอาที่คืนก็สร้างกระแสไปเรื่อยไงเพราะมันจะเลือกตั้งไงเดี๋ยวก็พอเลือกตั้งแล้วมันแพ้จะทำไงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะเรื่องนี้ไม่รู้แหละผมยังให้เครดิตกับกองทัพไทยผมว่ากองทัพไทยทรงสัญญานุภาพมากงานนี้เนี่ยผมบอกคุณอนุทินนะกองทัพคุมเชิงทางการทูตให้ทูตเสียศักดิ์เขาเก่งอยู่แล้วเสียศักดิ์เขาระดับมืออาชีพอยู่แล้วเจรจาทำการเมืองระหว่างประเทศให้ได้อย่าให้เราเสียเปรียบทหารเราก็ตึงกำลังไว้ทหารเราพร้อมมาเมื่อไหร่แหลมมาเมื่อไหร่กูก็ฟาด10 เท่า 20 เท่าเอากำไรทั้งต้นทั้งดอก
คืนมาเลย แต่คุณเทพไทยฟันธงนะท่านรังสีบอกว่าครั้งที่ 3ไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นละแต่ท่านพลเอกรังสีมองว่าครั้งที่ 3จะเกิดขึ้นไหมปะทะ คือแบบนี้ รอบ ผมมองลักษณะที่มันทำคอนเทนต์ทุกวันเนี้ย 3ครับ มันจะหลอกประชาชนของมัน เพื่อหาเสียงเลือกตั้งไง อ่ะกับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันหลอกเราอ่ะถ้าเราคิดอีกมุม ท่านคิดมุมกลับ คือคิดแบบไม่ประมาท อืม นะว่าเฮ้ยมันโชว์อาวุธแต่ละอย่างของมันนี่คือ มันไม่มีประสิทธิภาพที่มันมาลบกับเราเลย แต่อันนี้ที่ผมบอกอ่ะเราก็ต้องเตรียมการไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเปิดเผยของจริงคือยิงจรวดมาเหมือนเดิม อาจจะใช้ PSL 03 IM70 หรือ BN21 ตอนเนี้ยเราก็ยังใช้แผนเดิมของเราอ่ะคือลุกออกนอกประเทศ ลบกับมันยึดประเทศสำคัญมันทำลายมันให้สิ้นซากรอบนี้ แม้ว่ามันจะทำคอนเทนต์อะไรก็ช่างแต่ผมเพิ่งบอกว่าไอคอนเทนต์ของมันรอบนี้แปลก แปลกๆเข้ามา ๆก็ที่ผมบอกอ่ะคนแบกซุงมีหมาเดินนำ โอเคอัน ขั นี้ บ ต้อง รถ คิดลึก ขับรถเรียบตู้คอนเทนเนอร์บีบแต่แล้วก็ด่าเสร็จแล้วก็มาวางนะฮะอาวุธไว้ตามไอ้บริเวณที่สูงข่มโดยที่ไม่ได้เชิงลุกตามที่มันพูดโอเค มันพูดว่าเดี๋ยวมันจะยึดแผ่นดินคืนที่เรายึดมันไป คุณผู้ชมนี่คือการตั้งข้อสังเกตของการทำคอนเทนต์ในช่วงหลังนี้ของกัมพูชานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับ ยังมีประเด็นเรื่องของกระเป๋าหรือวิตองนะที่ทางกัมพูชานะหนึ่งในไกด์นะครับที่พาชาวต่างชาติแล้วก็มาเปรียบเทียบกระเป๋าลายบนกระเป๋ากับลายนะบนเสื้อผ้าของนางอัปสราที่กำแพงนครวัดแล้วก็บอกเหมือนแบบว่าเฮ้ยนี่ไงเขาแรงบันดาลใจจากกัมพูชาในการสร้างแบรนด์ระดับโลกหลุยส์วิตตองฮะเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อในช่วงออนไลน์รวมถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรเดินลงมาด้วยสีหน้าท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสหลังจากที่โหวตนะฮะเลือกผบตรคนที่ 16 ของประเทศไทยโดยไม่พูดอะไรกับนักข่าวแค่โบกมือยกสัญญาณบอกเตรียมฟังแถลงเท่านั้นวิเคราะห์กันต่อในช่วงออนไลน์ขอบคุณทั้งสองท่านในรายการถกไม่เถียงทางทีวีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันทั้งสองท่านนะฮะท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะฮะและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระต้องบอกว่าอิสระนะครับเพราะท่านบอกชัดเจนว่า อิสระ ผมไม่เข้าข้างใครใดทั้งสิ้น อะไรดีผมก็ว่าดีอะไรชั่วผมก็ด่า ถูกต้อง คือคุณเทพไทยเสรีพงษ์นะครับ นักวิเคราะห์อิสระวงเล็บจริง ๆ ด้วยนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ และอีกขาหนึ่งของท่านคือเป็นเจ้าสำนักเทพไทย ใครกระดก ไม่รู้กระดกจริงหรือเปล่า โอ้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แน่ เดี๋ยวก่อนนะฮะนิดนึงนะฮะมีคนแซวมาท่าน ครับ รังสีเขาบอกเสื้อของพี่เทพไทยเนี่ย มาจีบมันเยอะ เป็นเสื้อเป็น กรีบมันเยอะ แล้วเป็น กรีบ เสื้อ เยอะ นี่เสื้อรุ่นเดียวกันกับคุณเฟิร์สสลัดมาชีนนะครับอย่าลืมเรื่องราวเนี่ยนักร้องเนี่ยคุณแต่งตัวเหมือนเขาเลยนะอันนี้ ใช่ไหม อิเซมิยากินะฮะ โอเค แต่วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะ คุณผู้ชมทักทายกันเข้ามาน่าส่งข้อความเข้ามาเดี๋ยวพูดกันต่อเลยผมเอาประเด็นกัมพูชาให้มันจบนะให้มันเคลียร์ตรงนี้ก่อน ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องของผบตรมา แล้วจะมีเรื่องการเมืองด้วยนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะฮะที่คุณทักษิณอยู่ที่เยอรมนีและคุณร้อยเอกธรรมนัฐอยู่ฝรั่งเศสที่ไม่ได้ไกลกันมากนะสองประเทศนี้ ก็ได้ ใกล้กันมากนะฮะแล้วจริงๆคุณเทพไทยก็รู้จักทั้งสองท่าน รู้จักสนิทกัน ได้พูดคุยกันหรือเปล่า ผมได้โทรหาคุณทักษิณเมื่อวาน อ๋อเหรอฮะ ใช่ครับ อ๋อโอเค ไปดูใน TikTok ได้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวคุยประเด็นนี้กัมพูชาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมปืนที่ได้มาจากจีน อันนี้ก็ต้องจับตานะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านพลเอกรังสีตั้งข้อสงสัยและวิเคราะห์ อันนี้ต้องดูอย่างละเอียดนะฮะเพราะท่านก็สงสัยในเรื่องของการทำคอนเทนต์แนวทางในการทำคอนเทนต์ของกัมพูชาหลังๆมานี้ทำไมมันดูแปลกๆนั่นคือข้อที่หนึ่งการวางกำลังเองก็ดีนะครับการโชว์ปืนเองก็ดี และไอโชว์ปืนล่าสุดนี่แหละครับซ้อมยิงอาวุธใหม่ๆนะหลายชนิดเลยนะครับโดยล่าสุดทหารกัมพูชามีการโพสต์คลิปครับซ้อมยิงปืนกลรุ่นโนรินโก้ Type 80 ที่ผลิตโดยบริษัทโนรินโก้ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจผู้ผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของประเทศจีนครับ
โดยอาวุธเหล่านี้กัมพูชาได้มาฟรีๆนะครับจากการขอรับบริจาคแลกกับการยอมให้จีนเข้ามามีอิทธิพลเหนือท่าเรือเรียมกัมพูชาเท่ากับว่ายอมยกจุดยุทธศาสตร์ของเขาให้กับจีนเพื่อแลกกับอาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหญ่มาเติมด่านหน้าแบบนี้ต้องกังวลอะไรไหมฮะท่านพลเอกรังสีคือมันเป็นอาวุธที่มันไม่ใช่เป็นอาวุธที่จะลบแตกหักนี่มันเป็นแบบอาวุธประจำกายอาวุธประจำหน่วยที่มันเป็นแค่ปืนกลหรือปืนไอ้ที่พกติดตัวอาวุธประจำตัวด้วยไม่ว่าจะเป็นไอ้ปืนนอริงโก้ที่รูปร่างคล้าย A16 เราไอ้นี่ก็เหมือนกับปืนกลขนาด 93 ของเราครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาโชว์ไว้มาโชว์เราเพื่ออะไรไอ้ภาพนี้มันออกมาเนี่ยมันให้คนกัมพูชาดูแล้วเราไปเอาภาพมาออกเองหรือว่ามันจงใจจะปล่อยให้เราดูซึ่งมันก็ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญทางการทหารถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องประหลาดไงว่าทำไมหลังๆไอ้ทางเขมรมันทำคอนเทนต์แบบคุณภาพมันตกไปเรื่อยๆฮะมันเรียนแบบบอยไงก็เป็นบอยคนนั้นเหรอไอ้บักบอยอ่ะคนกัมพูชาที่มีเน็ตใช่ไหมโอเคแสดงว่าท่านรังสีกำลังจะมองว่าถ้าออกทรงแบบนี้เท่ากับว่าเหมือนกับว่าเขาไม่น่าจะรบกับเราจริงใช่ไหมฮะก็คือมันไม่มีผลอะไรกับการไปบัตรด้านจิตวิทยาของทหารไทยเลยเพราะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยมันก็ฝึกยิงปืนอาวุธที่มันได้มาก็ไม่ใช่ว่าจะร้ายกาจอะไรมันเป็นระดับพื้นมากถ้าลบกันมันเป็นอาวุธประจำหน่วยอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีแล้วเรามีเยอะกับมันเยอะอ่ะแต่เราก็ไม่เคยเห็นจะต้องมานั่งโชว์ก็นั่นแหละผมก็สงสัยว่าไอ้ฮุนเซนมันจะเอาไงกับเรามันอาจจะเป็นทำให้เราประมาทแบบว่ามันมีอาวุธแค่นี้ก็เป็นไปได้หรือมันมีแค่นี้จริงๆแล้วมันก็ทำให้ประชาชนมันดูเพื่อที่มันจะหาเสียงแบบที่พี่เทพไทยพูดกองทัพไทยมีข้อมูลใช่ไหมครับเรามีหมดอ่ะเรารู้เราเอาง่ายๆวันนี้เรารู้ถึงขนาดว่าไอ้BM-21อยู่ไหนไอ้M70อยู่ไหนไอ้รถถังรุ่นT55ไอ้รุ่นปะการังเทียมอยู่ตรงไหนเรารู้หมดแต่ที่ยังหาอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าที่เราต้องตามมาตลอดคือ PASL-03 เพราะไอ้นี่มันยิงได้130กิโลอันนี้ที่ต้องระวังใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฮุนเซนมันจะบ้าจริงหรือเปล่าเพราะเราเคยคุยกันเยอะแล้วว่าถ้ามันยิงตัวนี้เข้ามาเนี่ยเราจะลุกพนมเปญถ้ามันใช้อาวุธตัวนี้กับชาวบ้านเรา PHL-03 ใช่ที่มันยิงได้130กิโลเมตรท่านคิดว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะใช้คนไอ้ฮุนเซนนะคุณจะไปอะไรกับมันเลยมันเกิดได้ทุกอย่างมันเป็นคนที่คุณเข้าใจว่ามันเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษมันคิดอะไรเหมือนชาวบ้านที่ไหนรู้ป่ะมันจะถึงจุดที่เขาอาจจะจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าก็เป็นไปได้ธาตุไฟมันแตกนั่นหมายความว่าเขาต้องอยู่ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะแน่นอนมันการเมืองของเขาไปไม่รอดแล้วมันก็เหมือนกับมันทิ้งไพ่ใบสุดท้ายของมันก็เกิดขึ้นได้กับไอ้คนที่มันไม่มีสติสัมปชัญญะอย่างมันแล้วท่านคิดว่าถ้าจากการประเมินจากการติดตามข่าวสารตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเขาพังถูกต้องถูกนั่นหมายความว่าเขาต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้อยู่อำนาจต่อแต่มันก็คิดหนักไงเพราะว่าเราเองก็เพิ่งออกข่าวมาว่าบ้านมึงที่กันดารกูรู้ว่ากันอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ในพิกัดแล้วคือเราลงในพิกัดเป้าหมายแล้วบ้านมึงที่พนมเปญเหมือนกันเราก็วางไว้ในพิกัดของเราแล้วจริงๆแล้วมันก็ยังไม่รู้ที่มันไปเอาจรวดมาติดอะไรที่บ้านมันนะว่าการว่าไอ้เครื่องบินเราทำมันก็ยิ่งไม่รู้เรื่องว่ากูไม่จำเป็นต้องทิ้งระเบิดถึงบ้านมึงหรอกกูล่อมึงได้อีกหลายมุมแต่ถึงบ้านมึงแน่จะหลวดกูมีโอกาสไหมครับที่ชาวบ้านชาวกัมพูชาที่เขาทนไม่ไหวกับการปกครองของฮุนเซนที่ปกครองมา 3-40 ปีแล้วยังทำให้ประเทศชาติพังขนาดนี้การเป็นอยู่ไม่ลุกขึ้นมาได้ไหมผมมองแบบนี้ลุกขึ้นมาผมมองแบบนี้มองไงครับจีนกับสหรัฐนะวันนี้เขาจ้องจะเอาเขมรคือคุณเข้าใจไหมวันนี้เนี่ยยุทธศาสตร์โดยฟิกมันเข้ามาถึงภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยการลบกันรัสเซียกับยูเครนก็รุนแรงขึ้นอังกฤษอเมริกากับอิหร่านไม่ต้องพูดถึงวันนี้เละทั้งคู่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันจะเข้ามาถึงทะเลจีนใต้ซึ่งจีนเขารู้สหรัฐก็รู้เพราะฉะนั้นสหรัฐเองต้องการประเทศบริวารที่จะเอามาตั้งฐานทัพมาเพิ่มเติมกำลังแบบที่เขาทำที่คูเวตจอร์แดนบาห์เรนตอนนี้
จีนเองก็ยอมเสียไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้หนทางดีที่สุดคือเอาไอ้ฮุนเซนลงแล้วเอาคนของเขาขึ้น ซึ่งทางอเมริกาก็เตรียมอยู่แล้ว อเมริกาเตรียมสมรังสีอยู่แล้ว ตอนนี้นั่งด่าฮุนเซนอยู่ที่ฝรั่งเศสในนามของรัฐบาลพัฒถิ่น โดยสหรัฐกับนาโต้รับรองรัฐบาลพัฒถิ่นอ้าวจีนเตรียมเจ้าฟ้าจากอาวุธเอากษัตริย์ศรีมณีไปอยู่ที่จีนแล้วอ้างว่าไปรักษาโรคมะเร็งเจ้าฟ้าจากอาวุธกับเตียบันเนี่ยตอนนี้จีนส่งหน่วยเขาเรียกว่า MPS Military Police Special หน่วยเนี้ยจีนส่งมาจำนวนมาก มาคุ้มครองท่าเรือเมืองเลียม แล้วก็มาดูแลอารักขาเจ้าฟ้าจากอาวุธกับเตียบันผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยสุดท้ายนะเลวร้ายสุดของมันคือประเทศมันจะถูกฉีกเป็นชิ้น คือเขมรเหนือเขมรใต้เพราะมันอยู่ในภูมิศาสตร์ที่เขาต้องเอาให้ได้เขาเสียไม่ได้ทั้งคู่คราวนี้ถ้ามันเข้าทางเราคือว่าเราเตรียมแผนไว้แล้วว่าถ้ามึงใช้อาวุธหนักกับเรารอบนี้เราลุดออกนอกประเทศผมเชื่อเราจะแบ่งเค้กกับจีนกับสหรัฐกับไอ้เขมรเนี่ยก็ฉีกมันเป็น3ชิ้นนะเอาง่ายๆมันก็เคยเป็นเขมร3ฝ่ายมาแล้ว อันนี้เป็นไปได้สุดแสดงว่าฮุนเซนตอนนี้ร้อนหนาวไม่ใช่ร้อนหนาวมันรู้อยู่แล้วชะตามันขาดมันถึงต้องลงมาเล่นเองคุณเห็นไหมไอ้ฮุนมันเน็ตไปไหนโอเคเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้ฮุนมันเน็ตไอ้ลูกหานี่ใช้การไม่ได้มึงก็ไปอยู่กับเมียมึงนั่นฮุนเซนมันจะถอดสังขารเดินกระแปกมาเล่นเองที่ไหนก็มันไม่ได้บัญชาการเองเลยในหลายจุดก็มันไม่ได้ดั่งใจมันน่ะใช่ไหมเพราะมันก็ผิดพลาดเพราะอะไรคุณเข้าใจป่ะมันสอยฮุนมันเน็ตไปอยู่ในประเทศที่ศรีวิไลอย่างสหรัฐเอาไปเรียนรู้อารยธรรมสหรัฐไปเรียนรู้ธรรมเนียมทหารสหรัฐไปเรียนในร้อยเวสต์พอยต์แต่มันเสือกให้มาปกครองกัมพูชาซึ่งเป็นโคตรเถื่อนโอเคคุณว่าไอ้คุณมาเนี่ยมันเสียศูนย์ไหมเมื่อคุณไปเรียนวิชามาหูอย่างดีเลยแต่มึงเสือกให้กูมาคุมโจรเนี่ยแล้วพ่อมันก็สั่งอะไรบ้าๆบอๆคุณเชื่อผมอะสั่งแบบที่ไอ้คุณมาเนี่ยบอกกูไม่เห็นกูเคยเรียนในเวสต์พอยต์เลยแต่พ่อกูไปเขมรแดงมาแล้วมันจะส่งกูไปเรียนเพื่ออะไรผมเชื่อธาตุไฟมันก็แตกไอ้คุณมาเน็ตโอเคคุณคิดดูนะมันส่งไอ้คุณมาเน็ตไปโกหกคนทั้งโลกไปโกหก UN ไปโกหกออตตาวาไปโกหกแม้ทั้งสีเจิ้นผิงโกหกทั้งทำถูกไหมครับเพราะว่าไอ้คุณเซนมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไอ้คุณมาเน็ตมันพูดได้อันนี้น่าคิดนะสิ่งที่ท่านพลเอกรังสีพูดนี่น่าวิเคราะห์น่าคิดเพิ่มเติมนะคุณเทพไทยมองยังไงกับประเด็นนี้นี่พูดถึงการเมืองแล้วนะคือทหารใช่ความมั่นคงแต่ตอนนี้มันคือการเมืองในประเทศเขมรเนี่ยผมคิดว่าระบอบฮุนเซนเนี่ยเสื่อมลงเยอะคือฮุนเซนเขาก็คิดว่าคนที่สืบทอดอำนาจเขาเนี่ยก็คือฮุนมาเน็ตเพราะเขาแก่แล้วก็วางมือให้ฮุนมาเน็ตหมายมันปั้นมือใช่เพราะฮุนมาเน็ตก็ถือว่าสากลนักเรียนนอกจบเวทปอยเอาอยู่แต่ว่ามันเขมรมันบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยมันต้องเอาคนเถื่อนแบบฮุนเซนนะคุมถึงจะได้พอมาเปลี่ยนยุคมาเป็นฮุนมาเน็ตมันก็ไปไม่ได้แต่คุณก็เห็นบทบาทของฮุนมาเน็ตเป็นนายกแทบจะไม่มีบทบาทเลยฮุนเซนเป็นซุปเปอร์นายกเลยตอนนี้ทำเองทุกอย่างขนาดเป็นประธานวุฒิสภานะและเป็นเจ้าด้วยนะเจ้าไม่อยู่เจ้าไปรักษาตัวที่จีนแกก็เป็นเจ้าขึ้นมาอีกดูดิเป็นทุกอย่างไงคราวนี้เนี่ยผมก็ดูอาการแล้วเนี่ยผมว่ารอบนี้แกจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละเพราะว่าพอฮุนมาเน็ตไปไม่รอดเนี่ยแกคงรู้แหละแบบลูกแกเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝ่าหอยอ่ะใช่ไหมก็ต้องหาใครอ่ะตอนนี้มันมีฮุนมาเน็ตฮุนมานามีนาโอ้ซักมีนาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะอันในหนังสือไทยใช่ไหมอ๋อละโอเคฮะนั่นแหละนะฮุนมานีฮุนมานาฮุนมาเน็ตมันโอ้เยอะแยะหุ่นทั้งนั้นของเขาอ่ะนะก็ต้องเปลี่ยนไงแสดงว่าคุณเทพไทยกำลังจะมองว่าอีกไม่ช้าไม่นานระบอบเปลี่ยนแน่นอนระบอบฮุนเซนที่มันเสื่อมลงมันเสื่อมคราวนี้มันจะเปลี่ยนมันถึงขนาดเปลี่ยนได้ไหมหน้ามือเป็นหลังมือมันเปลี่ยนก็ต้องอยู่ที่มหาอำนาจสนับสนุนด้วยไงก็อย่างที่ท่านพลเอกศรีบอกไงว่าทางด้านของสหรัฐสนับสนุนสมรังสีซึ่งสมรังสีตอนนี้นะฮะถ้าตามอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดในรายการเนี่ยก็ทะลวงทุกวันทะลวงเข้ามาใส่ข่าวเข้ามาให้เห็นอีกด้านหนึ่งของฮุนเซนทุกวันนะคือนอกจากยุโรปแล้วเนี่ยนะอเมริกาแล้วไทยเราก็ต้องส่วนร่วมด้วยไงสามัคคีร่วมด้วยคือเขมรที่มันเป็นประเทศอยู่ทุกวันนี้ไทยเนี่ยมีบทบาทสำคัญตั้งแต่ตั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญ
ตั้งแต่เคลียร์ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่กันเห็นว่าไทยมีบทบาทสำคัญคนไทยก็ต้องเอาด้วยไงเข้ามาก็ว่าเราอยู่ใกล้สุดไงเราเข้าไปแทรกแซงได้แทรกแซงกิจการภายในมันจะผิดอะไรล่ะใช่ไหมเพื่อความมั่นคงของประเทศก็เป็นกิจการแล้วก็ส่งเสริมใครก็ได้นี่ถ้าไทยบอกว่าโอเคเอาสมรังสีเราก็ไปแตะมือกับสมรังสี ถ้าหากว่าจีนบอกว่าเจ้าเตียบันเราก็แตะมือกับเตียบันก็คนไทยก่อกงประจันคีรีเขตประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขตก็คนไทยเอาอย่างนี้ไม่ว่าใครขึ้นมาก็ตาม ก็ดีกว่าวุ้นเส้น จะดีกว่าระดับวุ้นเส้น ดีกว่าวุ้นเส้นคืออย่างน้อยมันมาใหม่เนี่ยนะรากมันยังไม่ลึกมันพยองขึ้นมาก็ถอนได้ไงแล้วรากที่มันถูกฝังลึกมาขนาดนี้คุณเทพไทยคิดว่ามันจะถอนง่ายๆหรอครับระบอบคุณเซนที่มีอยู่ก็มันเสื่อมจนสุดรากมันผุแล้วไงมันลึกจริงแต่มันผุแล้วอะตอนนี้ใช่ไหมเอาเตียบันอย่างน้อยเตียบันก็พูดภาษาไทยรู้เรื่องอะเสาร์อาทิตย์มาตีกอล์ฟเมื่อก่อนมาตีกอล์ฟแถวพัทยาแถวนี้เนี่ยบ้านตะพุธเนี่ยคุณไปตีกอล์ฟกับเขาด้วยเหรอฮะผมเห็นนะดิผมไปก็เตียบันเขามารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลไทยเตียบันเนี่ยเขาพูดไทยปลอก็คนไทยก่อกงใช่ไหมยังไงก็คุยกันรู้เรื่องคราวนี้ผมฝากไงคราวนี้ผมฝากเลยฝากพลเอกรังสีถ้าหากว่าไปเจอพวกทหารตอนนี้ถ้ารบกันเที่ยวนี้เอาเที่ยวนี้นะถ้าไปแชร์กันเป็นหุ้นส่วนแบ่งเค้กกันแบบพลเอกรังสีว่านะผมขอ3 จังหวัดของประเทศไทยคืนเสมาราชพระตะบองศรีโสพลเราไปรื้อเลยไปคือเขาเรียกไปกวนตีนมันธรรมดานะเนี่ยเราไปรื้อสนธิสัญญาที่หลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ฝรั่งเศสเอาไปเราบอกว่านี่เป็นโมฆะสัญญานี้เพราะว่าไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาไทยครับเป็นการเซ็นโดยพละการของรัฐบาลในตอนนั้นเป็นโมฆะเอาคืนมากวนมันเล่นๆเนี่ยมันก็ปวดหัวเรามาอย่างน้อยคนก็ถามเอามันทำอะไรก็แผ่นดินเอามันทำอะไรนี่เราได้มา 18,000 ไร่ก็เยอะแล้วเอามา3 จังหวัดนี่3 จังหวัดนี่ก็ของคนไทยด้วยประเทศไทยมีคนไทยอยู่ด้วยไงเอามันเสนอนะนี่เสนอนะแล้วเอาก่อกงมาด้วยประจันคีรีเขตประจวบคีรีขันธ์กับประจันคีรีเขตเอามาด้วยไหนก็ไหนแล้วแวร์อิสแวร์แล้วนี่คุณภาษาอังกฤษเลยอันนี้โอ้ผมไปไม่ถูกท่านพลเอกศรีคิดยังไงกับประเด็นที่คุณเทพไทยฝากถ้าได้มีโอกาสพูดกับทหารไม่เอาคืนมาได้3 พู จั ด งหวัดจริงนะรอบนี้เป็นไปได้เพราะผมมองลักษณะคุณเซนมันอ่อนแอเต็มทีเพราะ1เนี่ยพอเศรษฐกิจมันพังแล้วผมดูเนี่ยคุณมันเด็ดมันหายไปเลยแสดงว่าพ่อมันบ้าคือคุมสติไม่ได้ครับแล้วคนที่มันจะพังมันจะเป็นแบบนี้ก็คือมันเองก็หมดสภาพแต่มันเองจำเป็นต้องกลับมาบริหารแล้วมันยิ่งบริหารยิ่งมั่วยิ่งเละมีโอกาสที่เขาจะหนีออกจากประเทศไหมถึงจุดที่เขาแบบเฮ้ยสู้ไม่ไหวแล้วไปเลยผมมองแบบนี้นะจีนอาจจะต่อรองกับมันว่ามึงลงเถอะเพราะมึงหมดสภาพแล้วเดี๋ยวกูเอาเตียบันขึ้นแล้วมึงมาลี้ภัยอยู่ที่เมืองจีนซึ่งผมได้ข่าวมาจริงๆว่าจีนเขาเตรียมบ้านรับรองไว้ให้มันแล้วโอ้เหรอฮะเป็นอีกทางนึงเป็นทางลงหนึ่งให้กับเขาใช่เพราะจีนเสียเขมรไม่ได้เพราะจีนลงทุนที่เขมรเยอะมากแล้วท่าเรือเมืองเลียมมันเป็นท่าเรือยุทธศาสตร์ที่จะดักการปิดบล็อกช่องแคบมาลากาของสหรัฐตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคือไอ้คนที่เข้าใจว่าจะเอาเรือฟรีเกต2 ลำมายิงไทยบ้าคือวันนี้จีนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาหลีกเลี่ยงสงครามกับสหรัฐไม่ได้แล้วสหรัฐเขามียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกแบบชัดเจนก็วันนี้คุณเห็นไหม14 ชาตินำโดยสหรัฐออกมาแล้วบอกว่าจีนอย่ามาอ้างว่ามีสิทธิ์ในทะเลจีนใต้จีนไม่ใช่ของทะเลจีนใต้เอา27 ชาติของสหภาพยุโรปสนับสนุน14 ชาติที่มาบอกว่าจีนอย่ามาอ้างว่าในทะเลจีนใต้แล้วใน14 ชาตินี้หัวขบวนคือสหรัฐแคนาดาเยอรมันอิตาลีอังกฤษญี่ปุ่นตัวเบ้งๆนั้นเลยที่เป็นพันธมิตรฝ่ายสหรัฐเพราะนั้นทำไมอยู่ดีสหรัฐถึงมาพูดในทะเลจีนใต้ว่าเฮ้ยจีนมึงอย่ามาอ้างว่ามึงมีสิทธิ์ในทะเลจีนใต้คนอื่นก็มีอะไรแบบนี้คุณเข้าใจไหมเพราะนั้นจีนเขาก็รู้ว่าภัยมันใกล้มาแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่จีนจำเป็นคืออะไรต้องไอ้ฮุนเซนลงเร็วที่สุดสหรัฐก็ต้องรู้คุณคิดว่าคนอย่างสีเจิ้นผิงกับคนอย่างโนนัลด์ทรัมป์เจอไอ้ฮุนเซนเขาไม่รู้ว่ามึงไอ้หานี่คบไม่ได้คุณเห็นไหมมันโดดไปฝั่งนี้ทีมันโดดไปฝั่งนี้ทีมันไปทุกที่กระล่อนใช่ไหมมันกระล่อนแล้วคุณคิดว่าเขาจะไว้ใจทางที่ดีที่สุดก็คือความมั่นใจของเขาคือเขาจะประเทศนี้เป็นพันธมิตรเป็นบริวารของเขาคือเขาเปลี่ยนตัวผู้นำจบก็คือมีความเป็นไปได้ว่าโอเคเอางี้แหละสร้างบ้านให้งั้นคุณใช่คุณลงนะถูกคุณลงแล้วคุณมาลี้ภัยที่ประเทศนี้คุณอยู่สบายจนบั้นปลายชีวิตใช่แล้วเดี๋ยวประเทศนี้เดี๋ยวเอาคนของฉัน
จะเป็นเตียบันอะไรก็แล้วแต่เข้ามา คุณคิดสภาพเลยไอ้ฮุนเซนใครก็รู้ โอเค FBI ก็รู้อินเตอร์โพลก็รู้มึงเป็นเจ้าพ่อสกัมเมอร์ไอ้เฉินจือมันคายหมดแล้ว อ๋อใช่เฉินจือถูก แล้วมันจะไปไหนผมถามแค่เนี้ย เฉินจือตอนนี้กลับไปอยู่ที่จีนโดนควบคุมตัวที่จีน ใช่เดี๋ยวโดนรีบบอกก็ตายไอ้เฉินจืออะไอ้เฉินจือเนี่ยโทษประหารชีวิต คือว่าอุนเซนเนี่ยผมเชื่อที่ผมบอกว่าถ้าหากว่ามันจะรอบสามนี่ผมไม่ได้ประมาทอะไรนะอุนเซนนะแต่ว่ารอบสามที่ผมไม่กล้าก็คือว่าวันนี้เนี่ยคือสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ถ้าหากว่าไทยมันรอบสามแล้วไทยจะบุกนะ รอบนี้ถ้าจะบุกนะ จับตัวอุนเซนมาได้เลย เพราะอุนเซนมีหมายจับ ก็เราแจ้งความจับอุนเซนตอนที่มันยิงกันนั่นไงแล้วทำไมจะจับไม่ได้ถ้าหากว่าอเมริกามาโวยวายนะถามโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วทำไมประธานาธิบดีเวเนซุเอลามึงไปจับเขามาได้อะเวเนแล้วนี่มึงเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับไทยแม่งกูเข้าไปจับมาเลยแล้วคุณว่าทหารไทยศักยภาพหาริตราชเอาไม่ได้เหรอปะโทถ้าเอาอะBSQ ก็ BSQ แหละลูกเอ้ยเจอกับหาริตราชเข้าไปนะชุดดำก็จับมาได้ครับแล้วใครจะมาโวยวายผมจะถามเพราะว่าอเมริกาทำให้เป็นตัวอย่างมาแล้วถูกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าดูจากท่าทีหลายๆอย่างที่มีการวิเคราะห์กัน แล้วก็ดูการวางตัวของฮุนเซนเองก็ดีคุณไม่ได้หลังๆท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็เงียบๆหายไปนะมีแต่ฮุนเซนที่ออกหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและมีการนี่ถ้าเป็นประเทศไทยเขาประกาศคนหายนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าตกลงจะออกมามุมไหนครับแต่ที่แน่ๆคือเราไม่ประมาทนะครับเราคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่ผมขอพูดเรื่องกัมพูชาอีกหนึ่งประเด็นเดี๋ยวผมจะไปที่ผบตรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำคัญนะครับผบตรเพราะมันจะมีมิติการเมืองเข้ามาอยู่ในนั้นด้วยนะครับและคุณผู้ชมลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับคุณคิดว่าที่ผ่านมาองค์กรตำรวจไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องตำรวจทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีบางส่วนเท่านั้นที่ทำให้ทั้งองค์กรมันดูอ่อนแอมากขาดความน่าเชื่อถือครับโอ้โหต้นทุนทางสังคมต่ำมากแต่มันเกิดจากการกระทำแค่เฉพาะกลุ่มบางกลุ่มในองค์กรหรือเปล่าแล้วคราวนี้ผบตรท่านใหม่ที่จะเข้ามาท่านอยากจะให้ผบตรท่านใหม่เนี่ยทำเรื่องอะไรมากที่สุดพิมพ์กันเข้ามาหน่อยผมอยากจะให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมกับเรานะครับไปอีกประเด็นสุดท้ายกับกัมพูชาครับเรื่องของการเคลมลายบนกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะฮะซึ่งเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมระดับโลกนะฮะที่มีประวัติมายาวนานเป็นคลิปชาวกัมพูชานำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเดินชมปราสาทนครวัดนี่ฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงหน่อยไหมเปิดเลยครับเปิดการนี้ฮะដូចអត់មើលនេះដូចអត់បាយមើលប្រាំងចូលមកជាង100ឆ្នាំមុននេះហើយនៅពេលតែគេមកហ្នឹងត្រឹមនឹងការយកវត្ថុបុរាណយើងទៅសុកប្រាំងថាគេបានយកអីខ្លះទៀតបងប្អូនខមមិនមើលគិតមិនដែរ You see the patterns right here? Yeah. What do you think about it? I mean these are here. Yeah. I see that, to be fair. They're the same, aren't they? Is it? Where's this one? Where's this one? Do you think it could be a coincidence? I mean, I don't think it could be a coincidence. I think they probably looked at it and they were like, yeah. I mean, look at this place. It's beautiful. It makes sense. ก็ถือว่าเป็นข่าวสีสันนะฮะสีสันนะคุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแต่ไม่ดูแล้วเหมือนไหมลายเหมือนไหมแล้วตรงๆนะเหมือนไหมผมว่านี่จะให้ไอ้กรมทรัพย์สินธรรมยาไปจับได้นะทำไมปลอมหรือเปล่าไปเช็คดูก่อนกระเป๋าใครปลอมหรือไม่ปลอมกระเป๋าเอามานึกกระเป๋าที่เขาถือปลอมหรือเปล่าปลอมเปล่าก่อนอันดับแรกต้องดูก่อนว่าของปลอมเปล่าออกมาจะมีหรือเปล่าของเนี่ยออกมาถึงไอ้คนที่ถือกระเป๋าไอ้กระเป๋าใบนี้มันปลอมหรือเปล่าโอเคถ้าเป็นแบบของผมเนี่ยนี่อย่างนี้ใช่เห็นไหมนี่ลายใช่ไหมนะรองเท้าลายอันนี้ของจริงในของจริงนี่ของแท้ดินี่ลายนี่ของแท้นี่ถ้ามันเคลมอย่างนั้นได้เนี่ยดอกไอ้พิกุลนั้นนะก้อนผ้าทอเนินทมังบ้านผมก็มีแบบนี้คือมันเคลมไปมั่วเอาอย่างมันตลกผมว่าประเทศนี้มันตลกนะแล้วคุณดูดิพอไอ้เนเน่หรือน้องแพรวที่ไปอเมริกันเล่นกีตาร์แต่เล่นอะไรไหมมันก็บอกเป็นคนเขมรไอ้เนเน่เนี่ยพูดทองแดงอยู่เนี่ยยังพูดไทยทองแดงอยู่เลยคนภูเก็ตมันก็ไปบอกว่าเป็นคนเขมรดูบ้าไหมคือผมว่า
แต่มาเอานี่ แล้วถ้า เอาสั้นๆนิดเดียว มันเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากลายบนนางอัปสราที่ละครวัด มันเห็นอะไรพอที่มันจะกล้อมแกล้มไปได้พอเคลมได้มันก็แกล้มไป โอเค คุณอย่าพูดให้มันเปลืองนิด อันนี้ผมไม่ถามท่านพลเอกรังสีแล้วจบคุณผู้ชมไปเนี่ยฮะหลังจากที่การรอเสร็จสิ้นนะชาญวีรกูลประธานคณะกรรมการข้าราชการหรือว่ารอได้เดินลงท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสโดยไม่ได้พูดอะไรข่าวเพียงแค่ยกมือให้สัญญาณแถลงเพียงเท่านี่ลงมานี่ยิ้มแย้มหน้านี่นักข่าวนะหลายมือไป หลังจากชมท่านนายกก็ไปออกสำนักแห่งชาติครับหลังจากที่ท่านไปเสร็จปุ๊บการแถลงโดยบัญชาการสำนักงานคณะกรรมการตำรวจนะฮะท่านพลตำรวจจันถาวรท่านได้สรุปการประชุมซึ่งในที่ประชุมเห็นชอบที่นายกรัฐมนตรีเสนอท่านพลตำรวจอำนวลมาเป็นผบตรคนที่ 16 ก็คือผบตรคนโดยที่ตรติ10-0คะแนนครับชอบให้เอกสำหรับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนครับทั้งนี้พิจารณาอย่างรอบด้านทั้งรู้ความสามารถผลงานและมีเหมาะกับสถานปัญหาอาชญากรรมในยุคปัจจุบันทั้งนี้ขั้นตอนท่านนายกรัฐมนตรีจะนำรายชื่อที่ระดับข้างมากขึ้นทูลเพื่อทรงพระกรุณาแต่งตั้งผบคนที่ 16 ต่อไปประวัติสั้นคุณผู้ชมฮะสรุปให้ได้เห็นนะครับแคนดิเดตผบตรจริงๆอันดับ3นะฮะอาวุโสอันดับ1นะฮะอาวุโสอันดับ3นะครับแต่ท่านแซงขึ้นมาเป็นผบตรคนที่ 16บิ๊กรานนะนี่คือฉายาท่านนะบิ๊กรานพลตำรวจเอกสำราญรวมมาคุณผู้ชมครับท่านดูแลงานความมั่นคงและกิจการพิเศษในอดีตครับท่านเคยเป็นเด็กวัดคอยเดินตามพระนะที่วัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีครับเอาเรียกได้ว่าท่านกินข้าวก้นบาททุกวันเลยนะฮะจากนั้นครับท่านก็ได้สอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 34นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 50ครับผลงานของท่านคือการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติและกลุ่มทุนจีนสีเทาครับและล่าสุดนะฮะท่านก็ลุยจับคดีพ่อทิพย์นะฮะที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะอันนี้ต้องขยายต่อด้วยนะไอ้พ่อทิพย์เนี่ยนี่คือภัยความมั่นคงของประเทศเลยนะฮะไอ้พ่อทิพย์นี่นะฮะตอนนี้มีวลีนะก่อนที่ท่านจะได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งนี้นะฮะในโลกออนไลน์เรียกท่านว่าสำราญนอนมาฮะเพราะช่วงที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายงานสำคัญให้บิ๊กรานดูแลเกือบทั้งหมดบางคนก็แซวว่าสำราญนานไปเพราะอะไรฮะเพราะท่านเป็นผบตรก็จะมีเวลาอยู่ในตำแหน่งยาวนานถึง7 ปีครับทำลายสถิติเดิมของท่านบิ๊กแป๊ะก็คือท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งท่านบิ๊กแป๊ะเคยอยู่ในตำแหน่ง5 ปีนะฮะยาวนาน5 ปีนะครับแต่ท่านนี้7 ปีครับนอกจากนี้บิ๊กรานยังมีสายสัมพันธ์อันดีกับขั้วฝ่ายปกครองและสายกระทรวงยุติธรรมรวมถึงสนิทสนมกับเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจ50นี่นะครับรุ่นที่50เนี่ยอย่างบิ๊กก้องคือใครครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับจนมีกระแสข่าวเรื่องสัญญาทางใจลูกผู้ชายสัญญาทางใจลูกผู้ชายคืออะไรครับคุณผู้ชมก็คือถ้าเกิดนะอันนี้คือข่าวลือนะเอาแหละพี่รานได้ขึ้นมาบิ๊กรานได้ขึ้นมาเป็นใช่ไหมครับขึ้นมาเป็นสักพักหนึ่งก็จะสละเก้าอี้ออกจากตำแหน่งเพื่อให้บิ๊กก้องขึ้นมาเป็นผบตรครับรับไม้ต่อนี่คือข่าวลือนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้เป็นต้นเอาแหละผบตรท่านใหม่ก็มาแล้วคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่และผมถามเข้าไปนะครับว่าท่านอยากจะเห็นผบตรท่านใหม่ทำเรื่องอะไรมากที่สุดให้กับวงการตำรวจณตอนนี้แต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับถามคุณเทพไทยเสนพงศ์ อันนี้ครับ7 ปีนั่นหมายความว่าท่านข้าม ก็เป็นเรื่องปกติ หลายท่านเป็นเรื่องปกติของสูตรการเมืองยุคสีน้ำเงินเขาจะตั้งประเภทยาวๆยังไงอ้าวคุณดูปลัดกระทรวงมหาดไทย7 ปีด้วยไหมนะใช่ไหมคือเขาตั้งแบบว่าเขาตั้งแบบสั้นๆเนี่ยรากมันไม่ลึกไงคุมได้ไม่ยาวไงประเภทที่ถ้าคุณได้เอาตั้งอาวุโสอันดับ1เนี่ยคุณก็ใช้งานยากเพราะคนอาวุโสอันดับ1มีความรู้สึกว่าถึงยังไงก็ตั้งผมอยู่แล้วเพราะผมอาวุโสสูงสุดผมไม่จำเป็นต้องสนองนโยบายอะไรมากประเภทที่ฟาสต์แทร็กขึ้นมาอันดับ3
ข้ามหัวมา2-1อย่างเงี้ยอันนี้ก็แสดงว่าโหเขาตั้งเพราะเขากล้าหาญที่จะตั้งเอาคุณอาวุโสต่ำเนี่ยขึ้นอันนี้สูตรปกตินะ2เนี่ยสำราญนวลมาเนี่ยนะมีแววที่จะเป็นดาวรุ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาตั้งแต่วันที่เขาพาเข้ามาเป็นผบชน.แล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใช่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใหญ่สุดอยู่แล้วในบรรดาตำรวจทั้งหมดเนี่ยนะมานี่แล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยคุณก็เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรบุรีคอนเนคชั่นเนี่ยเพชรบุรีคุณไปดูดิบิ๊กกล้องอะไรของคุณในเพชรบุรีไหมไปดูแล้วกันก็มาจากเพชรบุรีคุณท่านจิรภพภูริเดชบิ๊กกล้องแล้วคุณดูดิคุณดูเรื่องการแต่งตัวคุณสมบัติเรื่องการแต่งตัวคุณดูตำรวจเนี่ยคุณดู3จุดเท่านั้นแหละว่าใช้ได้หรือไม่หรือว่าเส้นดีหรือไม่หรือว่ามีอนาคตหรือไม่นี่ท่านนี้คือท่านบิ๊กกล้องนะฮะท่านจิรภพภูริเดชท่านนี้นะฮะได้ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอะไรนะเป็นผู้ช่วยผบตรใช่ไหมผู้ช่วยผบตรซึ่งก่อนหน้านี้ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางป่ะใช่ไหมฮะใช่เมื่อก่อนกองปราบใช่กองปราบเพราะเนี่ยคุณดูนะความคุณดูตำรวจเนี่ยนะว่าจะมีอนาคตหรือไม่ตรวจอะไรกูดู3จุดผมบอกให้กับแฟนรายการดูนั่นอันดับแรกดูที่ล็อกเก็ตหน้าอกมีไหมนะ2คุณดูที่บาร์เนี่ยบาร์ข้างด้านซ้ายเนี่ยคุณดูว่ามีสัญลักษณ์อะไรหรือไม่3คุณดูที่หน้าอกกระเป๋าว่ามีเหรียญเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรฐานที่ปัดฐานที่ปัดหัวปอมีหรือไม่3จุดเนี้ยคุณดูแล้วกันถ้าใครมีครบทั้ง3เนี่ยนะก็โอเคถือเพอร์เฟกต์บางคนอาจจะมาครบบางคนอาจจะไม่ได้เรียนอย่างอันที่3เนี่ยไม่เรียนเนี่ยบิ๊กกล้องเนี่ยผมยังไม่ได้เรียนแล้วก็สำราญอาจจะโตอ่อนไปเลยไม่ได้เรียนปกติข้าราชการเนี่ยเขาก็เรียนตามลำดับแหละเป็นรองผู้บัญชาการก็ได้เรียนได้คัดถ้าผู้ว่ารองผู้ว่าหรือรองอธิบดีก็ได้เรียนอันนี้คือวปอคอนเน็กชันพอคุณดู3จุดสำราญนวลมามี2จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าลมใต้ปีกแรงไหมลมใต้ปีกมีแล้วถามว่าทำไมคุณอนุทินยิ้มก็แสดงว่าไม่มีใครขวางไงเพราะปัญหาก็คือว่าพรบสำนักงานของตำรวจเนี่ยมันเน้นรอบนี้เนี่ยฉบับนี้มันเน้นเรื่องอาวุโสเป็นหลักไงเน้นอาวุโสเป็นหลักแต่ท่านอาวุโสอันดับ3ไงใช่ก็เน้นอาวุโสเป็นหลักแต่ว่าไม่ได้ว่าทั้งหมดไม่ได้ว่าทั้งหมดใช่ไหมก็แสดงว่าไอ้คนที่ค้านเนี่ยอย่างคนที่ค้านเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยถ้าหากว่าข้ามอาวุโสนี่แกก็จะค้านเนี่ยที่ผมรู้จักคือพลตำรวจเอกอังสนานนท์แกจะค้านนะเพราะแกมีบทเรียนกับแกมาแล้วไงวันที่เขาข้ามหัวแกเพราะแกได้เลือกมาเป็นกตรแกก็จะค้านแต่วันนี้แสดงว่าไม่มีใครค้านก็คุณอนุทินก็แฮปปี้เอนดิ้งไงเรียบร้อยคุณอนุทินเรียบร้อยในเสียงแกก็ออกมายิ้มปานแช่งมาไงผมได้ฟังรายการที่อาจารย์จ๊ะขออนุญาตท่านพลเอกนรสิงห์นิดเดียวนะฮะอาจารย์จ๊ะนะครับธนพรศรีอังกูเนี่ยท่านพูดในรายการหนึ่งนะครับบอกว่าจริงๆคือท่านสำราญนวลมาเป็นท่านเดียวเท่านั้นที่เคยคุม5 หน่วยมาก่อนครบองค์ประกอบก็นั่นคือเงื่อนไขขององค์ประกอบของการเป็นผบตรถึงแม้จะอาวุโสน้อยกว่าท่านอื่นแต่ท่านอื่นไม่ได้ไปคุมหน่วยครบคือโดยเหตุผลแคนดิเดต4 คนเนี่ยนะโดดเด่นเนี่ยมันไม่มีใครโดดเด่นไงคือถ้ามีคุณโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์อยู่ด้วยเนี่ยอันนี้แหละน่ากลัวแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยที่เรารู้จักเขาก็ไม่คือเขาเรียกชื่อเสียงไม่บิ๊กเนมไม่ป๊อปปูล่ามากนักแล้วก็ไม่ผ่านงานที่โดดเด่นมาโรงพักหลักหรืองานหลักเนี่ยนะส่วนใหญ่มางานธุรการมาโรงเรียนนายร้อยมาอะไรเงี้ยสำราญนวลคุณดูนามสกุลเขาแล้วกันสำราญนอนมาไม่มีพระนำนอนมาแบบไม่มีพระนำแสดงว่านอนมาชัวร์นวลมาสำราญนวลมานามสกุลท่านก็เห็นคุณสรยุทธก็บอกนี่แฮปปี้สลีปคำใช่ไหมผมเลยจะแก้ไงแฮปปี้สลิปคำเนี่ยไม่ถูกในฐานะผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษแบบผมเนี่ยนะต้องบอกว่า enjoy สลิปคำ enjoy แบบสำราญรื่นเริงไง enjoy joyful enjoy นะสลิปคำhappy สลิปคำอย่างนี้ไม่ตรงโอเคอ่ะจบไหม
คุณจะมีประเด็นอะไรให้เสริมขึ้นมาว่ามา เดี๋ยวผมจะไปที่ท่านรังสีแล้วท่านรังสีก็มีความคิดประเด็นนี้ แต่จริง ๆ ผมถามคุณผู้ชมไปนะฮะอยากจะเห็นพบตรท่านใหม่ทำเรื่องอะไรนะครับ มากที่สุดรู้สึกเรื่องของคอร์รัปชันมีนะฮะมีเข้ามาแล้วบอกมีบางท่านบอกนะฮะคุณเตยหรือเปล่าฮะบอกว่าล้างห้วยขวางโชว์ล้างห้วยขวางโชว์นิดนึงอย่างนั้นเลยเหรอฮะนี่ฮะห้วยขวางนั่นนะโอเคคุณผู้ชม ล้าง สามารถ ห้วยขวางไอ้มณฑลห้วยขวางนะ นั่นแหละ อ๋อไอ้ไปปราบไปเคลียร์มณฑลห้วยขวางโชว์ อะ ซะห ไร น่อย นะครับแล้วเขาบอกว่ามีคนก็บอกว่าก็มีบ่อนเหมือนเดิมไม่มีไรท่านรังสีครับ ในฐานะที่ท่านก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอยากเห็นผบตรท่านใหม่ทำอะไรข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองท่านมองยังไงกับการที่ท่านสำนักนุมาขึ้นมาใช่แหละความรู้ความสามารถคงไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ประเด็นคือท่านอยู่ในตำแหน่ง7 ปีนะเพราะท่านเหลือเวลาอายุราชการเนี่ย7 ปีนั่นหมายความว่าท่านก็ข้ามด้วยความเคารพนะฮะข้ามรุ่นพี่หลายท่านเลยนะขึ้นมาเป็นและเท่ากับว่ารองผบตรในอนาคตเนี่ย7 ปีเนี่ยไม่ต้องหวังที่จะขึ้นอ่ะคือเหมือนถูกฟรีซอยู่ตรงนั้นเลย คืออันนี้อันดับแรกเนี่ยคนตั้งเนี่ยคือนายก ครับ ต้องรับผิดชอบ ครั เพ บ ราะว่าเป็นการตั้งผบตรที่มีอายุเหลือราชการมากที่สุด ครับ เพราะแบบนี้ฮะมันมองได้สองทาง ครับ ถ้าเกิดว่าพบตรคนใหม่เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย ครับ ให้ความยุติธรรมกับประชาชนได้นะครับ การตำรวจที่จะรีดไถอะไรลดน้อยลงนะสามารถขี้คายคดีใหญ่ ๆ ได้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่นายกตัดสินใจถูก เพราะว่าการที่คนเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายสูงสุดในประเทศเนี่ยแล้วให้อยู่นานเนี่ยมันมีผล เพราะมันสามารถทำงานต่อเนื่องได้ แต่ทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่นานแล้วเนี่ยยิ่งทำให้วงการตำรวจเนี่ยมันแย่ลงเนี่ยหมายถึงว่ามันจะทำให้วงการตำรวจเนี่ยเสียหายหนักกว่าเดิม มันไม่ทางออกได้แค่นี้ว่า มันเหมือนถูกผูกขาดมายาวใช่ไหมถ้าแย่ลงก็คือแย่ลงเลย ไม่ถ้าคุณได้คนดีก็เท่ากับว่าเขาสามารถที่จะทำให้วงการนี้มันดี ดีขึ้น เพราะมันเน่าเฟะมานานแล้ว ครับ ใช่ไหมแต่ถ้าเขาไม่สามารถทำให้วงการนี้ดีขึ้นได้เนี่ยมันจะทำให้เลวลงหนักเลยคราวนี้ เพราะการอยู่นานคุณอย่าลืมว่ามันจะมีมันจะเป็นการเรียกว่ามีอิทธิพลมากในหน่วยงานนั้น ครับ เราก็ต้องติดตามดูต่อไปกันว่าผบตรคนใหม่เนี่ยจะสามารถนำพาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนได้หรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่าในสายตาของประชาชนณบางช่วงบางตอนโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยต้นทุนต่ำมาก ครับ ต้องใช้คำนี้ไม่ด้วยความเคารพพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวตำรวจซึ่งก็มีพี่มีน้องมีเพื่อนที่เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับ แล้วผมขอยืนยันตรงนี้นะว่า 200,000 กว่านายไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่ดีนะก็อาจจะมีบางกลุ่มบางคนที่ออกมาแล้วทำให้ภาพทั้งหมดเนี่ยมันดูอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ไม่ถามผมว่าจะให้แก้อะไรถามหน่อย เดี๋ยวอยากเห็น ก่อนที่จะ ว่าแก้อะไร ก่อนที่จะไปเนี่ยผมก็จะพูดเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะอันนี้ท่านรังสีพูดไว้น่าสนใจนะประเด็นเมื่อกี้นี้นะครับว่าดูว่าสามารถที่จะทำสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้หรือเปล่านะครับปรากฏว่ามีคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้เลิกด่านให้เลิกด่านปฏิรูปตำรวจไทยนะฮะพูดอย่างนี้นะฮะแล้วบางคนก็บอกอย่าหวังคือหมายความว่าอะไรฮะอย่าหวังว่าจะทำอะไรได้ดีขึ้นเหรอครับ จีนเทา เด็กแว้น เด็กแว้น เยอะแยะ ก็คือทั้งหมดก็บังคับใช้กฎหมายอะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อะจบแล้วถูกไหมค อั รับ อันดับแรกเลยแก้ตรงจุดนะ คือ อันดับแรกนะ คือ หนึ่ง อ่ะ เรื่องซื้อขายตำแหน่งแก้ได้ไอ้นี่แหละคือบ่อเกิดของการทุจริตของการคอร์รัปชัน มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการโกงสอบใช่ไหม ก็เหมือนกันไง คือเอาอย่างเนี้ยนะผมจะรูปเป็นตัวอย่างอธิบายให้ฟัง อ่ะ พอคุณซื้อขายตำแหน่งปั๊บเนี่ยนะ ผู้กลับอย่างเงี้ยซื้อขายตำแหน่งผู้กลับวิ่งไปอยู่โรงพักเกรด A ที่มีบ่อนมีซ่อง มีอาบอบนวดมีมาว่าสารพัดอะอบายมุขทั้งนั้นเนี่ยพวกนี้ก็วิ่งมาก็ไปรีดไถไงไปรีดไถมันก็ไปหากินนะไปตั้งด่านมันทำทุกอย่าง คือตำรวจเนี่ยมันเป็นองค์กรที่ใช้กฎหมายต้นน้ำและใกล้ชิดกับกฎหมายมาก และเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมากตราบใดเริ่มต้นคุณซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นตำแหน่งการข้ามหัวการอะไรกันเนี่ยนะรับรองปัญหาอื่นคุณแก้ไม่ได้เลย อันเดียวให้ได้ก่อน ระบบซื้อขายตำแหน่งระบบวิ่งเต้น อย่าให้มีก่อน เอาให้จบตรงนี้
จบแล้วหลังจากนั้นไงคือเอาคนดีไงถ้าไม่วิ่งเต้นไม่ซื้อขายตำแหน่งมันจะมีคนดีเข้าไปบริหารโรงพักพื้นที่ดูแลความเดือดร้อนของประชาชน โอ้โหอันนี้ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ก็นี่แหละกำนันมาจากอันนี้ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้คุณเห็นไหมนักการเมืองมันมาจากไหนมาจากการซื้อเสียงเข้าสู่ตำแหน่งสวมาจากไหนมาจากโกงมาจากหัวแล้วก็เป็นสวสอบเป็นข้าราชการซื้อขายตำแหน่งซื้อข้อสอบเป็นตำรวจเป็นผู้กำกับโรงพักซื้อตำแหน่งเป็นผู้กำกับโรงพักแล้วมันจะเหลืออะไรประเทศนี้มันใช้เงินเดินเนี่ยเงินใช้ คุณเทพไทยมาพูดอะไรสวตรงนี้เดี๋ยวผมก็โดนนายกฟ้องหรอก ก็ฟ้องนี่ดี อ้าว นี่ โดนไปแล้ว คุณได้เป็นเพื่อน มีคนโดน กับยิ่งชีพไง คุณยิ่งชีพก็เคยมานั่งอยู่ในรายการผมนี่แหละ คุณจะได้เป็นเพื่อนด้วยกัน อ้าว นะ ตายแล้ว เอาอย่างนี้ผมขอ เจ็บคอใช่ไหม เจ็บคอขออนุญาตนะครับท่านนังสีเจ็บคอเดี๋ยว โอเคคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นอูนมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่นอกเหนือจากเจ็บคอที่จะช่วยเราณตอนนี้ได้นะฮะก็ต้องดมยาดมกันหน่อยนะครับท่านดังสีครับพี่เทพไทยนะครับขอมอบให้นี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับจากอุ้ยอันโอสถแต่ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆนะครับนะอุ้ยอันโอสถครับอุ้ยซึ่งอันเฉินขอบคุณครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ของดีฮะต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะฮะได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแล้วก็ยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณทิพรสนะครับที่อยู่เคียงข้างทบไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเตยบอกว่าพิธีงานเข้าฮ่าฮ่ายังไม่อยากให้เข้านะคุณผู้ชมครับแต่ถ้าท่านเป็นทาสแมวต้องฟังทางนี้ครับเพราะการเลือกอาหารแมวสักมื้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ขอแนะนำครับอาหารแมวเหมียวครับอาหารแมวเหมียวอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวนะครับเหมียวอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนนะครับและสมดุลด้วยนะครับถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวครับรับประกันความอร่อยโดยคุณเทพไทยเสนพงศ์เราจะลองชิมอาหารแมวเหมียวกลางรายการไม่ต้องใช่ไหมพี่เทพไทยทำเป็นไม่รู้นี่นะฮะของดีครับอาหารแมวเหมียวนะครับมีโอเมก้า3นะวิตามินอ e ีด้วยนะพรีไบโอติกด้วยนะครับ ไม่กล้าชิมกลัวขนสวย กลัวขนสวยใช่ไหม ขนจะสวย ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับ Apps Urinal ครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของท่านนะฮะให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วย Apps Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะครับ thailandpostmart.com เนี่ยฮะของดีนะครับนี่ของดีนะครับ Apps Urinal นะครับขอมอบให้นะท่านพลเอกรังสีและคุณเทพไทยนะครับขอบคุณมากครับอีกนิดเดียวคุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวนะครับถ้าคุณอนุทินเลือกบิ๊กรานก่อนหน้านี้นะฮะเขาบอกว่ากระแสข่าวคือถ้าเลือกบิ๊กรานพรรคส้มอาจจะยื่นร้องเรียนตรวจสอบเรื่องระบบคุณธรรมและความอาวุโสต่อตัวนายกรัฐมนตรี
พี่เทพไทยมองว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรอย่าเพิ่งตอบนะฮะคุณผู้ชมไปที่ BrainTech Touch Screen สั้นๆนิดเดียวนะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำนะฮะที่สามารถทำงานพร้อมกันทั้ง4หน้าจอเวลาเดียวกันคุณผู้ชมคอมเมนต์อะไรเข้ามาคุณเทพไทยเห็นคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาท่านพลเอกรังสีเห็นนะครับนี่ฮะความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆครับจอเสริมสุดล้ำครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมทักเข้ามานะฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีแต่คนบอกว่าอาจจะทำยากนะเงินซื้อได้ทุกอย่างเนี้ย เงินซื้อได้ทุกอย่างใช่ไหมมันเป็นยุคของ Money buy everything โกงเข้ามาก็ต้องเติบโตด้วยการโกงต่อโอ้โหอันเนี้ยซื้อขายตำแหน่งและมาโกงกันต่อแล้วก็เหมือนเดิมนี่คือเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้คราวนี้กระแสข่าวที่บอกว่าถ้าคุณอนุทินท่านนายกรัฐมนตรีเลือกท่านสำราญนวลมานะครับบิ๊กรานเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสนะที่พรรคส้มอาจจะยื่นร้องเรียนตรวจสอบเรื่องระบบคุณธรรมและความอาวุโสต่อตัวนายกรัฐมนตรีคุณเทพไทยมองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับคือก็มีสิทธิ์ที่จะร้องได้แต่ว่าผลได้หรือไม่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพรบตำรวจฉบับใหม่นี้เนี่ยเขาบอกว่าควรคำนึงถึงไม่ใช่ต้องนะควรคำนึงถึงหลักอาวุโสนะครับและคนที่ผู้เสียหายนะถ้าจะฟ้องก็คือเบอร์ 1กับเบอร์ 2ที่เขาเสียไงเบอร์ 1กับเบอร์ 2ซึ่งเบอร์ 1 ที่ กับ โด เบ น อร์ ข้ามหัวไปถ้าเบอร์ 1 เบอร์ 2ไม่ร้องนะถ้าไม่ร้องก็จบแค่นั้นเลยถ้าไม่ร้องก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรสำคัญคุณจะเห็นไหมวันก่อนที่เขาตั้งใครนะเอาเบอร์ 1ไปเป็นสมชก็ไปหาตำแหน่งให้เบอร์ 1 เบอร์ 2ถ้าไม่อยากโยนตำรวจใช่ไหมไม่อยากให้ลูกน้องรุ่นน้องปกครองใช่ไหมก็ไปหาตำแหน่ง41ข้างนอกสำนักงานสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติก็ได้สมชก็ได้อะไรก็ได้แม้กระทั่งปลัดกระทรวงคมนาคมตำรวจก็เคยเป็นมาแล้วนะผบตรเคยเป็นมาแล้วนะเพราะได้ย้ายหมดแล้วยุคนี้ยุคระบบสีน้ำเงินฟูลฟาเวอร์เต็มหมดอยู่แล้วคุณขนาดนั้นเลยนั่นแหละคุณจะกลัวอะไรกับสีน้ำเงินกลัวจังคุณเนี่ยผมไม่ได้กลัวจะว่าเสื้อสีน้ำเงินไม่ใส่เสื้อเลยผมไม่ได้กลัวนี่แหละยุคสีน้ำเงินคลองเมืองเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้คุณตอนคุณไม่ต้องไปเขาจะฟ้องสื่อก็ได้หมดก็ได้คุณไม่ต้องไปบ้านผมไม่ได้คุณไม่ต้องหวังเวิร์ดไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราไปพร้อมกันท่านพลเอกรังสีบอกมึงอย่าเอากูเข้าไปด้วยกูไม่เกี่ยวไม่คุณเรียนที่เป็นพยานเป็นพยานในฝ่ายโจทย์นะอย่างนี้คุณผู้ชมอาวุโสอันดับ 1คือท่านพลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีนะฮะนี่คืออาวุโสอันดับ 1นะครับท่านชื่อเล่นชื่อบิ๊กไมค์นะครับส่วนอาวุโสอันดับ 2คือท่านบิ๊กหวานคือท่านพลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีรบุตรนะครับนี่คือผบตรอาวุโสก่อนอาวุโสผบตรคือท่านสำรวจมาแต่ว่าอาวุโสอันดับ 1อันดับ 2คือท่าน2ท่านนี้ก็คือบิ๊กไมค์กับบิ๊กหวานนะฮะที่พี่เทพไทยบอกว่าถ้าทั้ง2ท่านนี้เขาไม่ได้ติดขัดอะไรก็ไม่มีปัญหาก็แต่งตั้งเป็นนี่ท่านนี้คืออันนี้คือบิ๊กหวานนะครับทัดอะไรเนี่ยแหละทัดชัยซึ่งท่านรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามนะครับนี่มีผลงานเด่นในการทลายกระบวนการ call center ปราบปรามยาเสพติดนะฮะแล้วก็ยังมีการคุมคดีใหญ่ๆระดับชาติอย่างการจับกุมกระบวนการกักตุนน้ำมันในช่วงที่ประเทศเกิดวิกฤตพลังงานนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้นะครับอ้าวก็ท่านนิรันดรอยู่ไหนนี่ใช่ไหมใช่บิ๊กไมค์ท่านนิรันดรนะครับดูแลงานกฎหมายและคดีโดยผลงานชิ้นโบแดงคือการลุยปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าแบบถอนรากถอนโคนนะทลายไปถึงฐานการผลิตใหญ่ในไทยหลายแห่งนอกจากนี้ยังเป็นหัวหอกในการพัฒนาแอปพลิเคชัน Police Care เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการของตำรวจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่คืออันดับ1อาวุโสอันดับ1มาที่อาวุโสอันดับ4ก็คือท่านพลตำรวจเอกอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะฮะท่านบิ๊กแมนนี่อันดับ1นะท่านบิ๊กแมนอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นเจรตำรวจแห่งชาติครับท่านนี้คือนักสืบสวนระดับชั้นครูของวงการศรีกากีครับผลงานที่ผ่านมาล้วนเป็นคดีสะเทือนขวัญระดับประเทศทั้งการไขคดีระเบิดป่วนกรุงเทพเมื่อปี62ยังมีคดีจับกุมผอ.ก๊อฟชิงทองกลางห้างที่ลพบุรีนะครับและเป็นที่ Talk of the Town ก็คือนำทีมสืบสวนไล่จับกุมนะฮะเสียแป้งนาโนดฮะนี่คนนี้ฮะท่านบิ๊กแมน
แม้อาวุโสน้อยสุดนะฮะแต่ผลงานสืบสวนโดดเด่นเข้าตาและมีแววมีบิ๊กตำรวจจอจานมีแววๆนะฮะว่ามีบิ๊กตำรวจจอจานที่ไม่ใช่บิ๊กโจ๊กเนี่ยคอยสนับสนุนอยู่อีกด้วยนะครับนี่เขาบอกมีกระแสข่าวด้วยนะว่าสายซอยรางน้ำ เหรอ แล้วทำไมเป็นสายซอยรางน้ำที่พยายามเข้าไปพูดคุยกับทางด้านของบ้านใหญ่บุรีรัมย์อีกด้วย ทำไมทหารตำรวจเขาเรียกบิ๊กหมดวะที่ผมไม่เรียนที่ผมไม่ไปเป็นทหารตำรวจเพราะอย่างนี้แหละกลัวเขาจะเรียกบิ๊กเดี๋ยวจะเรียกบิ๊กไว้บิ๊กผมมันบิ๊กไง สุดท้ายท่านรังสี ครับ เอาแหละเราได้ผบตรท่านใหม่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่มันจะมีประเด็นผมไม่แน่ใจว่าวงการทหารถ้าสมมุติเกิดมีรุ่นน้องที่ขึ้นมาข้ามรุ่นพี่ไปอ่ะปกติมันจะมีข้ามกันอย่างนั้นไหมฮะในว นี่ งกา ฮะ รทหาร มีประจำอ่ะ แล้วมันจะทำให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นไหมฮะถ้า ไม่มันอยู่ที่ตัวของผบถ้าผบเป็นตัวอย่างที่ดีนะแล้วก็สามารถบริหารงานได้ดีเขาก็ยอมรับอ่ะมันก็ต้องสร้างความยอมรับอ่ะแรกๆเนี่ยการข้ามอาวุโสก็อาจจะมีการต่อต้านบ้าง ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมที่ผมบอก ถ้าเกิดคมแรกเนี่ยคุณได้คนดีเข้าไป เขาสามารถทำให้หน่วยงานกลับขึ้นมา ครับ นะสามารถให้ความยุติธรรมกับประชาชนได้ ครับ บังคับใช้กฎหมายได้ ครับ 7 ปีที่ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ หมายถึงว่าผมว่าเขาสามารถที่จะล้างได้เลย แต่ถ้ากลับกันว่าโอ้โหกลับถ้าอยู่นานแต่กลับทำเร็วมากขึ้นเนี่ยองค์กรนั้นพังเลย ก็เราก็ต้องติดตามดูอ่ะผมว่าทั้งหมดเราอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรดูการกระทำเป็นหลัก ครับแต่จะไม่ทำให้รั้วปทุมวันตรงนั้นร้อนเป็นไฟขึ้นมา ไม่หรอกผ ไม่ ม นะ ว่ามันต้องยอมรับกติกา โอเค ถ้าเรามานักอาวุโสครั้งเดียวนะไอ้คนแก่สุดก็คงได้เป็นผบตรทุกคนอ่ะมันก็ต้องเอาผลงานความสามารถ ต้องผสมผสาน ป กัน ระวัติใช่ โอเค ต้องผสมผสานกัน จะทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมฮะบิ๊ก ก็ บิ๊กเทพไทย บิ๊กคึกบิ๊ก บิ๊ก คึก เวรีคึก ใช่ไหม อันนี้ชื่อเล่นพี่เทพไทยคือคึกอะฮะ เขาว่า เขาว่า ไม่ได้คึก บิ๊ก หง คึ อก ย ถ้าพี่เป็น หงอย ตำรวจ หงอย พี่เป็นตำรวจนี่คือพี่จะเป็นบิ๊กคึกนะ very big ก่อน big and very big เพราะมันใหญ่มาก โคตรใหญ่อะ ราคา very คุย big ราคาคุยก่อนไง บิ๊กคึกบิ๊กคึกเอาเดี๋ยวไปใหญ่กันต่อในห้องแต่งตัว ก็ แล้ว ทุกอย่างก็อยู่เหมือนกับพล โอเค ตรีกังสีว่าทุกอย่างอยู่ที่ผลงาน ใช่ฮะ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ อยู่ที่การไป ถ้าเขาหวังว่าเขาเป็นแล้วก็โอเคก็ใหม่ๆก็อาจจะมีคำติชินนินทาบ้าง เช่นสายพักพวกค่าของคนอยู่คนของใครอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค แต่ว่าถ้าหากว่าใช้วิกฤตนี้ให้มันเป็นโอกาสทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับถ้าฟังผมนะบิ๊กราน enjoy สลิปคำ enjoy สลิปคำอันนี้ของผมตรงประเด็นกว่า enjoy ที่ฟังผมlisten me ใช่ไหมฟังผมก็อาวุโสหรือไม่สำคัญอยู่ที่ฝีมือ ถ้าฝีมือดีทำงานด้วยการซื่อสัตย์สุจริต และแก้ปัญหาที่ผมว่านะ ซื้อขายตำแหน่งอันดับแรกเป็นด่านแรกเลย เป็นประตูแรกที่นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันได้เนี่ยนะคุณแก้นี้ได้นะ ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจได้เนี่ยคุณก็จะได้เป็นครบ 7 ปี แต่ว่าถ้าคุณทำไม่ถึงไม่ได้คุณสมบัติไม่ได้ตำรวจไม่ยอมรับมีปัญหาเยอะคุณก็อยู่ไม่ครบ 7 ปีก็แค่นั้นเองคุณก็ไปเกษียณในตำแหน่งอื่น ซึ่งมันเสียหายนะเป็นตำรวจเป็นผบตรแต่ไปเกษียณในตำแหน่งผู้ตรวจอย่างเนี้ยเสียหายนี่ฝากไว้นะ enjoy sleep คำ enjoy แต่คำว่าสำราญถ้าภาษาอังกฤษมันน่าจะใช้คำว่า joy แต่ไม่เคย enjoy โอเคมันก็ joy gleeful joyful จ้อยเห็นไหม ากกว่า ผมที่คนถาม ใกล้เคียงกันพอได้แหละ มีคนถามผมว่าผมจบมาจากออกฟอร์ดหรือออกเหล็ก มีทีมงานบอกว่าพี่ทินกล้าพูดไปหรอนี่บิ๊กคึกใช่ไหมกล้าพูดของท่านพลเอกรังสีไหมบิ๊กอะไรกล้าพูดไหมท่านพลเอกรังสีหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าชื่อเรื่องของท่านชื่ออะไรนะบิ๊กตี ท่านบิ๊กตีอันนี้ท่านผมขอเนี่ยเขาเป็นคนพูดนะบิ๊กตีนะครับ โอเคครับเอาล่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อไปเรื่องของไทยกัมพูชารวมถึงวงการตำรวจนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ในวงการการเมืองวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่านี้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเรายกยอดไปวันพรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวไปติดตามกันต่อวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านรังสีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะทั้งหมดนี้คือตัวผมทีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ